สวัสดีครับทุกท่านครับ 시간이 금방 가버린 것 같습니다. รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ 오늘 마지막 시간입니다. ครับก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับ 지금까지 들은 거 헷갈렸더라도 오늘 전히 잘 들으시고 ที่ผ่านมาฟังและสับสนก็ไม่เป็นไรครับ ฟังคืนนี้ให้ดีครับ 정리를 했으면 좋겠습니다. และอยากจะให้ได้เรียบเรียง 자, 오늘 성경 말씀은 고린도 후서 พระคำในวันนี้นะครับในพระคำ2โครินธ์นะครับ 자, 고린도 후서 1장 15절부터 22절까지 읽겠습니다. บทที่1ตั้งแต่ข้อที่15นะครับจนถึงข้อที่22นะครับพระคำ2โครินธ์บทที่1นะครับตั้งแต่ข้อที่15จนถึงข้อที่22นะครับเพราะรู้สึกแน่ใจในเรื่องนี้ที่ทีแรกข้าพเจ้าจึงอยากไปเยี่ยมพวกท่านก่อนเพื่อท่านจะได้มีความยินดียิ่งขึ้นข้าพเจ้าใคร่จะแวะเยี่ยมพวกท่านระหว่างที่เดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนียและเมื่อข้าพเจ้ากลับจากแคว้นมาซิโดเนียก็จะแวะเยี่ยมท่านอีกแล้วขอให้ท่านอุปการะข้าพเจ้าให้เดินทางต่อไปยังแคว้นยูเดียเมื่อข้าพเจ้าหมายที่จะทำอย่างนั้นข้าพเจ้าโลเลหรือและข้าพเจ้ากะโครงการอย่างคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือซึ่งพร้อมที่จะกล่าวมาไม่มาส่งไปพระเจ้าทรงสัตย์จริงแน่ฉันใดคำของเราที่กล่าวกับท่านก็ไม่ใช่เป็นคำลับหรือปฏิเสธส่งไปแน่ฉันนั้นเพราะว่าพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งข้าพเจ้ากับศิลวานาถและทิโมธีได้ประกาศแก่พวกท่านนั้นไม่ใช่จริงไม่จริงส่งไปแต่โดยพระองค์นั้นล้วนแต่จริงทั้งสิ้นบรรดาพระสัญญาของพระเจ้าก็จริงโดยพระเยซูเพราะเหตุนี้เราจึงพูดว่าอาเมนโดยพระองค์เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ซึ่งทรงตั้งเรากับท่านทั้งหลายไว้ในพระคริสต์และได้ทรงเจิมเราไว้นั้นก็คือพระเจ้าและพระองค์ทรงประทับตราเราและประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราไว้เป็นมัดจำด้วย 네. 오늘은 이제 성령 주제가 사용법에 대해서 이야기를 하겠습니다. ในชั่วโมงนี้อยากจะพูดถึงวิธีการใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ 하나님은 죄 사함을 받은 사람 성령을 준다고 했는데 พระเจ้าได้บอกว่าคนที่ได้รับการชำระบาปเนี่ยจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령을 받아 잘 사용하시면 เมื่อได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วใช้ให้ดี 엄청난 축복을 받고 แล้วจะได้พระพร 잘못 사용하면 저주가 옵니다. แต่ถ้าใช้ผิดจะได้รับการแช่งสาปครับ 자, 오늘 아침에도 이제 이 천국기 사용법에 대해서 말씀을 드렸습니다. ในเช้าวันนี้เองก็ได้พูดถึงการใช้กุญแจแผ่นดินสวรรค์ 하나님이 천국키를 줬다는 것은 천국의 모든 축복을 다 우리에게 주었다는 이야기인데 ที่พระเจ้าได้ให้กุญแจแผ่นดินสวรรค์คือหมายความว่าพระเจ้าได้ให้ทุกอย่างกับเราแล้วครับ 왜 당신들 이렇게 사냐? แต่ทำไมพวกคุณถึงใช้ชีวิตแบบนี้ 천국키가 받았지만은 악한 성경에 악한 자가 있는 거죠. 하나님 다 주었다 했는데 받은 게 없습니다. 그런 악한 무리처럼 เหมือนกับพวกคนชั่วพูดว่าอ๋อพวกเราไม่เคยได้รับอะไรเลย 천국키가 뭔지를 생각을 안 해봤기 때문에 ไม่ยอมคิดว่ากุญแจแผ่นดินสวรรค์คืออะไร 천국키가 무엇인지를 알아야 되겠죠. ก็ต้องรู้ครับว่ากุญแจแผ่นดินสวรรค์คืออะไร 그래서 마태복음 28장 18절 19절에 천국키를 말하는 게 아닌 게 아니고 하나님께 기도고 우리의 입술의 말이라고 했습니다. เพราะฉะนั้นกุญแจแผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่อย่างอื่นครับแต่ 그러니까 คือการอธิษฐาน 키는 자물쇠를 여는 것이니까 กุญแจคือเป็นกุญแจที่เปิดกรอนครับ 키로 열쇠를 문을 열고 닫고 하는 것입니다. การเปิดปิดประตูนั่นคือกุญแจครับ 그러니까 우리 앞에 많은 인생을 살다 보면 문제들이 어려움들이 온다는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตจะมีปัญหามีความยากลำบากมากมายมาเข้ามาหาเรา 문제를 풀 때 เมื่อตอนที่คลาย 그 ปัญหานั้น 문제는 자물쇠가 필요한데 มันต้องการกุญแจครับ 그 자물쇠가 입술의 말이라는 것이죠. กุญแจนั้นคือคำพูดจากปาก 그래서 입술의 말로 그 문제를 푸는 거란 거죠. แล้วแก้ปัญหานั้นด้วยคำพูดจากปากครับ 여러분 이제 스로브겐이 자기 딸이 흉악한 귀신이 들렸습니다. แล้วหญิงสาวซีเนียฟินิสเนียเนี่ยคือก็ได้ถูกผีเข้าลูกสาวของตัวเองได้ถูกผีเข้าสิงครับ 예수님께 왔을 때 เมื่อตอนที่มาหาพระเยซู 예수님이 거절했습니다. พระเยซูปฏิเสธครับ 자녀의 떡을 취해서 개들의 던짐이 마땅치 않다.
จะเอาอาหารเนี่ยไปให้สุนัขก็ไม่ควร 나는 이스라엘에 잃어버린 자에게 왔다. ฉันมาหาผู้ที่หลงหายไปใน 나는 อิสราเอล 이방인 너에게 온 게 아니야. ฉันไม่ได้มาหาพวกเธอคนต่างด้าว 그런 거절의 말을 들으면서도 ทั้งที่ได้ยินคำปฏิเสธนี้ 이 여인은 뭐라 했냐면 แต่ผู้หญิงคนนี้ตอบว่าอะไรครับ 자녀를 떡을 취해서 개들에 주는 게 마땅치 않다고 하니까 พอบอกว่าไม่ควรเอาอาหารไปให้สุนัข 나를 개로 여기나. อ้าวด่าว่าฉันเป็นหมาเหรอ 지가 예수면 예수지. เขาเป็นพระเยซู 여러분 이런 식으로 말하는 사람이 마음이 교만한 사람인데 คนที่พูดในลักษณะนี้เป็นคนที่จิตใจเย่อหยิ่งจองหอง 이 여자는 이제 그런 말을 통해서 뭘 발견하냐면 แต่โดยคำเหล่านี้ผู้หญิงคนนี้ได้ค้นพบว่า 아 내가 주인이 없었구나. อ๋อฉันไม่มีเจ้านายนี่เอง 개들도 주인이 했다는 것은 부스러기를 먹습니다. ขนาดหมายังสุนัขยังกินอาหารที่เจ้านาย 다른 거 필요 없고 ทำหล่นพวกเศษอา 주인의 หาร 밥상을 때는 그 부스러기 하나만 주면 됩니다. ฉันไม่ต้องการอย่างอื่นขอแค่เศษอาหารนั้น 당신이 나의 주인이라는 것이지. คุณเป็นเจ้านายของฉัน 그럼 이게 무슨 문제가 되냐 이거지. แล้วมันจะเป็นปัญหาอะไร 이 문제가 내게 아니고 주님 것인데 ปัญหานี้ไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของพระองค์ 예수님은 무슨 말하냐면 พระเยซูได้พูดว่า 네가 이렇게 말했으니 เพราะเหตุที่เจ้าพูดเช่นนี้ 네가 이렇게 말했으니 เพราะเหตุที่เจ้าพูดเช่นนี้ 따라서 해보세요. 네가 ต้อง 이렇게 พูดตามนะครับ 말했으니 เพราะเหตุที่เจ้าพูดเช่นนี้ 네가 이 말을 했으니 내가 네 딸을 고쳐주겠다. เราจะรักษาลูกของเจ้า 자 ให้ 우리 다 성경 다 읽으면 시간이 많이 걸리니까 ถ้าอ่านพระคัมภี 우리 ร์ทั้งหมดมันจะใช้เวลานานนะครับ 마가복음 7장 29절을 읽어. 자 우리 28절 29절 읽어보겠습니다. เราจะดูในมาระโกบทที่ 7 นะครับ ข้อที่ 28 29 นะครับ 28절 29절. ข้อที่ 28 29 ครับ แต่นางทูลตอบว่าจริงเจ้าข้าแต่สุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะนั้นย่อมกินแดนอาหารของลูก แล้วพระองค์ตรัสแก่นางว่าเพราะเหตุถ้อยคำนี้จงกลับไปเถอะผีออกจากลูกสาวของเจ้าแล้ว 언제 귀신이 나갔습니까? ผีออกไปเมื่อไหร่ครับ 네가 이 말을 하였으니 เพราะเหตุถ้อยคำนี้ 입으로 시인해야 돼요. ต้องพูดด้วยริมฝีปากครับ 예수님이 38 병자를 어떻게 고쳤습니까? พระเยซูได้รักษาชายป่วย38 ปียังไงครับ 일어나 걸어가라. จงลุกขึ้นและเดินไป 그때 걸어갔어요. เดินไปตอนนั้นครับ 말씀을 선포해야 그때부터 성령이 일을 하는 거예요. ต้องประกาศพระคำตั้งแต่ตอนนั้นพระวิญญาณทำงานครับ 네가 이렇게 이 말을 했으니 เพราะเหตุถ้อยคำนี้ 있다 귀신이 있다서 나갔다. ผีได้ออกจากลูกสาวเจ้าแล้ว 이 말을 하였으니 เพราะเหตุถ้อยคำนี้ 이걸 해야 되는 거예요. ต้องพูดครับ 근데 많은 사람들이 안 하는 거라. แต่คนมากมายไม่ครับ 여러분 예수 이름으로 선포해야 돼요. คือจะต้องประกาศพูดออกไปค 우리 รับ 사람들은 선포하고 명령하는 거예요. 그러면 주님이 일하시는 거예요. สิ่งที่เราต้องทำคือการพูดและสั่งและพระองค์จะทำงาน 택하지 족속이요 왕 같은 제사장이요. พวกเจ้าเป็นคนที่ถูกเลือกเป็นปุโรหิตที่เหมือนกษัตริย์ 왕은 입으로 악을 지하는 거예요. คือกษัตริย์จะพูดสั่งด้วยคำพูดครับ 왕은 입으로만 하는 거예요. กษัตริย์ทำด้วยคำพูดครับ 우리는 하나님의 자녀고 เราเป็นลูกของพระเจ้า 우리 하나님의 황태자고 유업을 이을 자고 왕은 제사장이니까 เราเป็นลูกของพระราชาของพระเจ้าครับ 하나님이 우리 마음에 소원을 주시면 그 소원을 계속 키워서 꿈이 되게 하시고 믿음이 자라면 ถ้าพระเจ้าให้ความหวังแล้วเก็บความหวังนั้น แล้วก็เก็บเลี้ยงเรื่อยๆจนเป็นความเชื่อ 하나님 아시죠? 몰라요. พระเจ้ารู้ใช่ไหมไม่รู้ 많은 사람들이 하나님 아시죠? 뭐 알긴 뭘 알아. คนมากมายพูดอย่างนี้ครับ พระเจ้าจะรู้อะไรไม่รู้หรอก 말을 해야지. ต้องพูดสิครับ 목사님 아시죠? อา 몰라. จารย์รู้ใช่ไหมไม่รู้สิ 와서 ครับ 자꾸 말을 해야 ต้อง 돼요. มาแล้วมาพูดเรื่อยๆครับ 교절해야 돼요. ต้องมาสามัคคีธรรมครับ 많은 사람이 부담스러우니까 แต่คนมากมายหนักใจครับ 하나님 아시죠? 몰라. ก็เลยพูดว่าพระเจ้ารู้ใช่ไหมไม่รู้หรอกครับ 목사님 아시죠? 몰라. อาจารย์รู้ใช่ไหมไม่รู้หรอกครับ 말 자꾸 말해야 돼. ต้องพูดเรื่อยๆครับ 이거 시인 선포 교제하고 말해야 돼. ต้องพูดด้วยต้องประกาศครับพูดครับสามัคคีธรรมครับ 기도나 모든 것의 믿음의 근본은 하나님의 말씀입니다. คือไม่ว่าจะอธิษฐานหรือว่าอะไรก็ตามทุกอย่างอยู่ในพระคำอยู่มันขึ้นอยู่กับพระคำของ 제가 พ 이제 ระเจ้าครับ 한국에 있을 때 한 번씩 이제 지방에 집회를 가면 ตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับบางครั้งก็จะไปเผยแพร่ไปจัดงานอบรม 이제 ที่ 우리 ต่างจังหวัด 애들이 조금만 어렸을 때 ตอนที่ลูกของผมยังเล็กอยู่เลยครับ 아, 이놈 새끼야 꼭 준비하고 나가려고 할 때 아빠 돌아올 때 로봇 사오세요. 장난감 로봇 사오세요. คือตอนจะออกไปทุกครั้งเลยครับพวกลูกก็จะมาแล้วมาพูดว่าพ่อตอนกลับมาซื้อของเล่นมาให้หน่อย 아직 바빠 죽긴 쳐도 가야 되는데 คือพ่อยุ่งมากเลยครับจะต้องรีบขับรถต้องนั่งรถไปครับ
알았어. โอเคโอเครู้โอเคโอเคโอเค 가서 이제 집회다 뭐 정신 없죠. แล้วไปจัดงานอบรมมันจะวุ่นวายครับ 딱 돌아오면 แล้วพอกลับมา 집에서 딱 아들 있다가 ลูกก็อยู่ในบ้านครับ 손을 딱 내밀어요. และยื่นมือมาครับ 뭔데? อะไร 로봇. หุ่นยนต์ 무슨 로봇? หุ่นยนต์อะไร 아버지가 할 때 약속했잖아요. เอาตอนพ่อไปสัญญาแล้วนี่ 내가 언제? เมื่อไหร่ 아버지 했잖아요. พ่อสัญญาแล้ว 사줘야 돼, 안 사줘야 돼? งั้นต้องซื้อให้หรือไม่ซื้อให้ครับ 안 사주면 ถ้าไม่ซื้อให้ล่ะครับ 내가 말해놓고 ผมพูดไป 아버지의 분위기가 떨어지기 때문에 งั้นฐานะของพ่อจะต่ำลง 이제 ครับ 우리 아들 관계 끊어지는 거다. งั้นสายสัมพันธ์กับลูกก็จะตัด 그래서 ขาด 할 수 울며 기다만 켜라. 내가 사준 게 있어요. ก็เลยไม่มีทางเลือกต้องร้องไห้ไปซื้อหุ่นยนต์มาให้ลูกครับ 자, 하나님도 우리가 하나님의 형상을 따라 지음을 입은 사람들입니다. พระเจ้าเองครับ คือเราเป็นผู้ที่ถูกเลือกตามพระฉายาทรงเรียกเราและเลือกเราครับ 그럼 하나님은 창조자고 우리는 피조물인데 พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างแล้วเราเป็นผู้ที่ถูกสร้าง 하나님은 전지전능하시고 하나님 죄를 못 지어. พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจแต่ทำบาปไม่ได้ครับ 거짓말을 못해. โกหกไม่ได้ครับ 그거다가 조금 우리 다르지. นั่นคือสิ่งที่แตกต่างจากเราค 우리는 รับ 하나님의 형상을 따라 지음받기 때문에 เราถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 성품도 비슷해요. เพราะฉะนั้นลักษณะก็จะคล้ายๆกันครับ 이해되십니까? พอจะเข้าใจไหมครับ 이거 내가 또 이 이단 같은 소린가? หรือว่าผมพูดอะไรที่มันนอกรีดเหรอครับ 조금만 생각해 보세요. ลองคิดดูสักนิดหนึ่งนะครับ 하나님이 당신의 우리 딱 전도 목사님 보면 ถ้าดูอาจารย์นะครับ 아버지의 얼굴을 볼 수 있어요. จะสามารถเห็นหน้าของพ่อครับ 왜? ทำไมครับ 바람편 낳은 게 진짜 아들이기 때문에 เพราะว่าเป็นลูกที่แท้จริงครับไม่ได้เป็นลูกนอกข้างนอกครับ 이제 아버지의 형상이 딱 있는 거야. จะมีฉายาของพ่ออยู่ในนี้ครับ 그럼 여러분들 누가 있겠어요? งั้นทุกท่านจะมีใครอยู่ข้างในทุกท่านครับ 하나님의 형상을 또 지었으니까 ได้รับพระฉายาของพระเจ้า 하나님의 아들이니까 เป็นลูกของพระเจ้า 하나님의 것이 있는 거예요. ก็จะมีของพระเจ้าอยู่ข้างในครับ 그래서 성격 비슷해요. เราจะมีนิสัยคล้ายกันครับ 그 성경에 그 말이 있어요. ในพระคัมภีร์มีเขียนไว้อย่างนี้ครับ 어디 나옵니까? อยู่ในพระคำตรงไหนครับ 이사야 43장 อิสยาห์บทที่ 26절 보겠습니다. 43 ในข้อที่ 26 นะครับ 한번 읽어봅시다. จะอ่านนะครับผม จงฟื้นความให้เราฟังให้เรามาโต้ด้วยกัน เจ้าจงให้การมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าเจ้าถูก 자, 하나님은 지금 뭐라고 말합니까? พระเจ้าพูดว่าอะไรครับ 너는 나로 기억나게 하고 ได้บอกว่าจงฟื้นความให้เรา 우리가 해야 될 게 있습니다. มันมีสิ่งที่เราต้องทำครับ 내 것을 자꾸 요구해야 되는 게 아니고 ไม่ใช่ต้องขอของเราเรื่อยๆครับ 하나님의 하신 말씀을 기억나게 해줘야 돼요. ต้องให้จดจำในพระคำที่พระเจ้าพูดกับเราครับ 제 아들이 어떻게 했습니까? ลูกของผมทำยังไงกับผมครับ 어떻게 그 원하는 걸 얻었습니까? เขาได้สิ่งที่เขาต้องการได้ยังไงครับ 뭐 이런저런 이야기한 게 아니고 아버지의 말을 제가 한 말을 기억나게 해준 거예요. ไม่ได้พูดอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ครับ พูดในสิ่งที่พ่อพูดให้พ่อได้จับได้จำได้ครับ 아버지가 약속했잖아요. พ่อสัญญาแล้วนี่ 그래서 제 말을 갖고 나오니까 제가 꼼짝 못하고 져버렸어요. พอเอาคำของผมมาพูดเนี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลยครับผมแพ้เลยครับ 제가 이제 하나님의 이런 성품을 알고 ผมรู้นิสัยนี้ของพระเจ้าครับ 하나님 말씀 잘 기억나게 해가지고 ผมให้พระเจ้าจำพระคำของพระเจ้าได้ครับ 하나님을 꼼짝 못하게 했다 이거지. ทำให้พระเจ้าทำอะไรไม่ได้ครับ 여러분 그렇게 합니까? 내 걸 자기 이야기합니까? ทุกท่านทำอย่างนี้หรือว่าพูดของตัวเองครับ 내 걸 이야기하니까 안 통하는 거죠. คือพอพูดของตัวเองครับมันก็เลยไม่ทำงานครับ ต้องพูดของพระเจ้าครับ 당신의 뜻대로 행하시니까 พระเจ้าพอพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า 너는 ครับ 기억나게 하고 하나님을 다 기억나게 해줘야 돼요. เพราะฉะนั้นต้องให้ฟื้นความให้เราครับ ฟื้นความให้พระเจ้าครับ 그럼 하나님이 역사하시는 거예요. งั้นพระเจ้าจะทำงานครับ 그래서 우리가 이제 말씀의 이 천국키가 말씀이기 때문에 입술이 말이기 때문에 คุณแจแผ่นดินสวรรค์มันคือคำพู 이 ดในปากของ 말로 เรา 모든 문제를 풀 수 있고 모든 걸 해결할 수 있고 또 닫을 수도 있는 거예요. เพราะฉะนั้นสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้และสามารถปิดทุกอย่างได้ครับ 그러니까 신앙은 너무 쉽고 เพราะฉะนั้นชีวิตจิตวิญญาณก็เลยง่ายมาก 믿음은 너무 쉬운 거예요. ความเชื่อก็ง่ายมากครับ 그러니까 이 천국키를 사용해가지고 แค่ใช้กุญแจสวรรค์นี้ 어떤 문제가 와도 다 풀어보는 거예요. ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรคลายทุกอย่างครับ 저에게 엄청난 문제가 와도 ถึงจะมีปัญหาใหญ่เข้ามาหาผม 입술의 말로 다 풀었어요. ใช้คำพูดแก้ปัญหาทุกอย่างครับ
또 이걸 잘하신 분이 우리 박 목사님이시래요. คนที่เก่งเรื่องนี้คืออาจารย์พาร์คครับ 코로나 와가지고 다 사람이 고통스러워하고 있는데 ตอนที่โควิดมาแล้วทุกๆคนกำลังทุกข์ทรมาน 다 밑만 보는 사람이 코로나 때문에 하는 건데 คนทุกคนพูดครับอ๋อเพราะโควิดแล้วพูดในแง่ลบหมดเลยครับ 왜 놀고 있냐? 코로나 때문에. กำลังว่างงานเพราะอะไรเพราะโควิด 왜 망했냐? 코로나 때문에. ล้มละลายเพราะอะไรเพราะโควิด 근데 그때 놀라운 기적의 소리가 들렸어요. แต่ตอนนั้นได้ยินเสียงที่อัศจรรย์ปาฏิหาริย์ครับ 코로나 덕분에. เพราะโควิดในแง่บวกครับ 그래서 모든 문제 풀렸어요. ปัญหาทุกอย่างจบลงจากตรงนั้น 교회 ครับ 예배를 못 보게 하고 정부에서 จากทางรัฐบาลไม่ให้นมัสการ 좀 약간 쉽지 않은데 แล้วมันก็ไม่ง่ายครับ 코로나 덕분에 하셔가지고 แต่เริ่มต้นจากเพราะโควิด 또 ใน 그 แง่บว 말씀을 ก 딱 받아가지고 และรับพระคำนี้เข้ามา 코로나 때문에 할 때는 불평, 원망이 제대로 나오고 ตอนที่พูดว่าเพราะโควิดมันมีแต่คำบ่นความไม่พอ 변명이 ใจ 나왔는데 และมีคำแก้ตัวออกมา 코로나 덕분에 말을 하나 다른 건 없어요. 형편은 똑같은데 말 하나 바꿨어요. แต่ไม่ใช่อะไรครับแค่เปลี่ยนคำพูดครับสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนคำพูด 저주가 축복을 바뀌더라고요. การคำชักษาเปลี่ยนเป็นพระพรครับ 문제가 좋은 이벤트, 좋은 문제가 좋은 장점으로 바뀌더라고요. คือปัญหาเปลี่ยนกลายเป็นข้อดีครับ 그래서 이제 교회마다 이제 그룹 모임을 갖게 하고 집마다 가정 모임을 갖게 하고 ก็เลยทำให้โบสถ์แต่ละโบสถ์ได้มีการประชุมแต่ละครอบครัวหรือว่าประชุมย่อยเกิดขึ้น 들어보니까 어떤 구역은 일요일마다 교회 5명 나오는데 자의 구역은 20명, 30명이 되는 거다. แล้วบางเขตครับคือมาโบสถ์5 คนวันอาทิตย์แต่ว่ามาประชุมเขต30 คน 우리 노메 시는 이 방콕에 3분 1밖에 안 되는데 คือเมืองโรเมของเราที่โตโกเนี่ยคือแค่ประมาณใหญ่แค่ประมาณ1/3ของกรุงเทพครับ 코로나 때 10개 교회를 세운 거예요. แต่ตั้ง100 โบสถ์ที่นั่นครับ 그러니까 코로나 덕분에 바꾸니까 불평할 수 없게 되고 และเปลี่ยนเพราะโควิดก็เลยไม่สามารถทำให้บ่นได้ครับ 감사하게 되고 แล้วได้แต่ขอบคุณ 방법을 찾게 되니까 길 찾게 되고 แล้วเมื่อตอนที่หาวิธีก็หาทางเจอ 그러니까 길이 보이더라는 거죠. แล้วมันเริ่มเห็นทางครับ 그래서 천국키를 사용해서 ใช้กุญแจแผ่นดินสวรรค์ 천국키는 입술이 말이니까 แล้วกุญแจแผ่นดินสวรรค์คือคำพูดในปากของเรา 때문에서 덕분을 받겠다 이거지. จากเพราะในแง่ลบกลายเป็นเพราะในแง่บวกครับ 똑같은 형편인데 คือสถานการณ์เดียวกันครับ 불평, 오만이고 감사하고 축복이 되는 거지. จะมีคำบ่นและความไม่พอใจแต่เปลี่ยนกลายเป็นความขอบคุณและพระพรครับ 이제부터는 무슨 때문이 아니고 덕분을 바꾸셔야 돼. เราต้องพูดไม่ใช่เพราะในแง่ลบครับต้องเปลี่ยนกลายเป็นเพราะในแง่บวกครับ 아내 때문에 자식 때문에 남편 때문에 하나님을 알았습니다. เพราะสามีเพราะลูก เพราะภรรยาได้รู้จักพระเจ้า 하나님을 찾게 됐습니다. ได้แสวงหาพระเจ้า 그럼 모든 게 감사가 됩니다. งั้นจะรู้สึกขอบคุณกับทุกอย่าง 자, 오늘 거울을 보고 오신 분 다 손 한번 들어보세요. ใครที่มองกระจกมาในวันนี้ก่อนมาวันนี้ยกมือขึ้นหน่อยครับได้ดูกระจกก่อนมาในวันนี้ยกมือขึ้นหน่อยครับ 이 거울도 안 본 사람 있어? มีคนไม่ดูมองกระจกด้วยเหรอครับ 자, 보죠? ไม่มีใช่ไหมครับ 봤습니다. 자, 됐습니다. ครับเอามือลง 오늘 นะครับ 솔직하신 오늘 한 명이 나온 사람 오늘 축복을 받습니다. ครับใครที่สัตย์ซื่อนะครับที่ขึ้นมาข้างบนจะได้รับพระพรนะครับ 오늘 구원을 받을 거다. จะได้รับความรอดนะครับ 자, 거울을 보면서 เมื่อตอนที่มองกระจก 아이고 나 못생겼다. โอ้ยทำไมหน้าตาไม่ดีแบบนี้ไม่สวยแบบนี้ 하나 들어보세요. ยกมือขึ้นหน่อยครับ 또 이거 솔직하시오. ทำไมสัตย์ซื่อจังเลยครับ 이렇게 많이. มีเยอะอย่างนี้เลยเหรอครับ 찍어내봐. 문제 있는 사람. 자, 손 들어보세요. 내가 못생겼다. 없습니다. 어? 없습니다. 자, 자신감이 없다. งั้นใครที่ไม่มีความมั่นใจยกมือขึ้นหน่อยครับ 손 들어봐요 지금. ยกมือขึ้นหน่อยครับไม่มีความ 지명 다 복을 받는데. ไม่มีความมั่นใจ ยกมือแล้วจะได้พระพรนะครับ 아니 이렇게 태고 와서 이렇게 놀라운 일, 이렇게 솔직한 분 처음 봐보네. เพิ่งเคยเห็นมีคนสัตย์ซื่อเยอะมาก 거짓말 ในประเทศ 하는데 ไทยเพราะส่วนมากจะโกหกกันห 아니 มดเลย 뭐 ครับ 손 절대 안 들어요. เพราะที่อื่นไปที่อื่นนะครับไม่ยกมือกันนะครับ 몇 명 들고 많은데. จะยกไม่กี่คนครับ 한번 들어봐요. ยกมือหน่อยครับ 나 이거 앞에 나오고 싶다. ใครที่อยากจะออกมาข้างหน้านี้ 한번 나와보세요. คนหนึ่งครับ 야, 나와. ครับขึ้นมาครับ 야. 오늘 이 나온 학생만 보고 받는 거야. 야, ครับ 야. นักเรียนที่ออกมาเท่านั้นที่ 앞에 จะได้รับพระพ 앞에 รนะครั 나와야 บ 되는데, 아이고 여러분 진짜, จริงๆต้องออกมาข้างหน้านะครับ 여러분 진짜 오늘 복을 놓쳤어요. 자, 자, 오늘 여기에 왔다는 것은 การที่มาตรงนี้
3억분의 1의 경쟁을 해서 승리한 사람입니다. เป็นคนที่ได้เอาชนะการแข่งขัน1 ส่วน 300 ล้านครับ 여기에 있는 양반들도 여기 있는 사람들도 คือคนที่อยู่ที่นี่เองนะครับ 3억분의 1의 경쟁을 해서 성공한 사람입니다. เป็นคนที่เอาชนะการแข่งขัน1 ส่วน 사람이 300 ล้าน 태어나려면 ครับตอนที่คนเกิดมา 3억분의 1의 경자 중에서 경쟁에서 승리해야 출생이 됩니다. ต้องเอาชนะใช่ไหมครับเอาชนะอสุจิ1 ใน 300 ล้านถึงจะเกิดมาได้ถูกไหมครับ 우리 학교에서 학교 뭐 1000명만 돼도 1등만 해도 막 교만해가지고 이렇게 쫙 1등 다 다니는데 교만해가지고 1등만 แค่ 해도 แค่เราเป็นที่หนึ่งในโรงเรียนที่มีแค่พันคนยังเยอะหญิงจองหองเลยใช่ไหมครับ 얘는 1등이 아니고 แต่นี่เขาไม่ใช่ที่หนึ่งครับ 3억분의 1의 경쟁을 뚫고 태어났습니다. ได้เอาชนะการแข่งขัน1 ใน 300 ล้านครับ 얼마나 위대함 놀라운 것입니다. เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ 승리자, เป็น 승리자입니다. ผู้ที่ได้ชัยชนะมาครับ 전 세계 인구가 70억인데 คือประชากรของโลกเนี่ยมีประมาณ 7,000 ล้านคนครับ 이런 놈이 하나도 없어요. ไม่มีคนแบบนี้สักคนครับ 이런 얼굴이 하나도 없습니다. ไม่มีหน้าตาแบบนี้สักคนครับ 하나밖에 없어. มีแค่คนเดียวครับ 사람이 똑같은 게 있어야 비교하고 경쟁을 하는데 ถ้าคนเหมือนกันจะเปรียบเทียบกันและแข่งขันกัน 이런 얼굴은 하나밖에 없어요. แต่หน้าตาแบบนี้เนี่ยมีแค่คนเดียวครับ I am special. ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษ I am original. ฉันออริจินอล 오리지널. 나는 오리지널. I'm 오리지널 몰라? ฉันเป็นออริจินอล ฉันเป็นออริจินอล 오리지널. I'm excellence. ฉันเยี่ยมยอด ฉันเยี่ยมยอด 나는 세계 최고다. ฉันเยี่ยมที่สุดในโลก ฉันเยี่ยมที่สุดในโลก 위대한 탄생한 사람이다. เป็นคนที่เกิดมาอย่างยอดเยี่ยม เป็นคนที่เกิดมาอย่างยอดเยี่ยม 봐봐. 70억 중에서 이런 얼굴은 하나밖에 없어요. คือใน 7,000 ล้านคนมีคนหน้าตาแบบนี้แค่คนเดียวครับ 나는 특별하다. ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษ 나는 오리지널이다. 근본 오리지널이다. 오리지널 해. ฉันเป็นแบบออริจินอล ฉันเป็นคนแบบออริจินอล I'm excellence. ฉันเยี่ยมยอด ฉันเยี่ยมยอด 나는 위대한 탄생한 사람이다. ฉันเป็นคนที่เกิดมาอย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่เกิดมาอย่างยอดเยี่ยม 크게 하면 시작. ต้องพูดดังๆ และอย่างมั่นใจครับ 해봐. ครับพูดครับ 자, 몰라? 자, ไม่รู้หรอกครับ อะไรนะ พูดที่อาจารย์พูด 나는 เมื่อสักครู่ 특별하다. ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษ 나는 오리지널이다. ฉันเป็นออริจินอล ฉันเป็นออริจินอล 엑셀런스다. ฉันเยี่ยมยอด ฉันเยี่ยมยอด 베스트 월드. 자, 최고. ฉันเป็นคนที่เยี่ยมที่สุดในโลก ฉันเป็นคนที่เยี่ยมที่สุดในโลก 위대한 탄생한 사람이다. ฉันเป็นคนที่เกิดมาอย่างพิเศษ ฉันเป็นคนที่เกิดมาอย่างพิเศษ 여러분 마찬가지. 오늘 여기 와 있다는 증거는 การที่เรามาอยู่ตรงนี้ครับ 여러분 다 스페셜한 사람입니다. ทุกท่านเป็นคนที่พิเศษครับ I am special. เรามาพูดพร้อมกันครับ ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษ I am special. ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษ I am original. ฉันเป็นออริจินอล ฉันเป็นออริจินอล Excellence. ฉันเป็นคนที่เยี่ยมยอด ฉันเป็นคนที่เยี่ยมยอด Best world. ฉันเป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุดในโลก ฉันเป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุดในโลก Great Renaissance. Best Renaissance. 위대한 출생했다. และฉันเกิดมาอย่างวิเศษที่สุดในโลก และฉันเกิดมาอย่างพิเศษที่สุดในโลก 자, 여러분이 아침에 일어나 가지고 이것을 3개월만 3개월만 하면 ทุกท่านตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วพูดคำนี้เนี่ยแค่ 3 เดือนทุกเช้า 놀라운 기적이 일어납니다. จะเกิดปาฏิหาริย์ครับ 이렇게 멋진 놈 왜 이러세요, 세상에? 예? มีคนที่หน้าตาดีแบบนี้ในโลกด้วยเหรอครับ 와, 엑셀런스, เยี่ยมยอด 스페셜, พิเศษ 베스트. และเยี่ยมยอดที่สุด 우리 딸 있으면 사회 삼겠는데 ถ้าผมมีลูกสาวจะให้เป็น 딸이 ลูกสะใภ้ 없는 게 เลยครับ แต่ 딸이 없는 게 아니에요. เป็นลูกเขยนะครับ เอ้า แต่ 아침에 예치라고. แต่ไม่มีลูกสาวนะครับ 알지? ครับ 너 베스트야, 베스트. ครับเยี่ยมยอดที่สุดนะครับ 자, 아침마다 계속 해. พูด 아침마다 ทุก 계속. เช้านะครับ 여러분. 근데 문제가 왜 이런 뭐냐? คือปัญหาก็คือ 우리 이제 새로운 피조물이에요. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ครับ 이제 가장 우리 신앙의 문제가 뭐냐 지금 우리가 คือปัญหาในชีวิตจิตวิญญาณคือของเราคืออะไรครับ 우리는 이제 이 십자가에서 บนกางเขน 많은 사람들이 나는 어렵게 됐다 이게 하나밖에 몰라요. รู้แค่อย่างเดียวครับ ฉันชอบทำ 그렇지 않아요. แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ 우리 로마서는
하나님의 사랑이 우리에게 구원을 보라는 성경은 로마서에서는 하나님의 사랑이 우리에게 부음받았다. คือในพระคัมภีร์โรมเนี่ยได้บอกว่าคือความรักของพระเจ้าเนี่ยได้เทมาที่เราครับ 그러니까 구원받던 사람 하나님의 사랑을 부었다는 거지 마음에. คือคนที่ได้รับความรอดคือได้ 사랑을 얻는 거예요. พระเจ้าได้เทความรักให้กับคนที่ได้รับความรอดแล้วครับ 여러분 믿음에서 가장 중요한 것이 하나님과 관계인데 그중에 바로 하나님 나를 사랑하신다. 이 관계가 있어야 돼요. สิ่ง 믿음이. ที่สำคัญที่สุดในความเชื่อก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าครับ 믿음에는 사랑과 연결돼 있어요. ความเชื่อจะเชื่อมโยงกับความรักครับ 하나님과 관계에서 나를 사랑하신다. 나를 ใน 위하신다. ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าพระเจ้ารักฉันพระเจ้าทำงานกับฉัน 여기서 믿음의 관계가 형성되는 จะ 것입니다. เกิดความเชื่อจากตรงนี้ครับ 그리고 여러분의 기본 마인드가 하나님 우리에게 복 주시기 원하고 평강 주기 원한다고 민수기 6장에 말하고 있는데 คือพื้นฐานจิตใจของเราครับในพระคำการนันวิถีเนี่ยได้บอกว่าพระเจ้าต้องการที่จะอวยพรเราครับ 하나님은 선하신 분이고 우리에게 선한 것을 주기 모든 선한 걸 주기를 원하셔요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ประเสริฐอยากจะให้สิ่งที่ดีกับเราครับ 이 기본 베이스가 형성 안 되기 때문에 믿음이 형성이 안 되는 거예요. แต่พอไม่ได้มีพื้นฐานก็เลยไม่ได้มีความเชื่อเกิดขึ้นครับ 하나님 우리에게 평강을 원하고 พระเจ้าต้องการที่จะให้สันติสุขกับเราให้พระพรกับเรา 또 선하신 분 모든 걸 선이 되고 선이 되기 원하고 선한 걸 주신다는 것이죠. และต้องการที่จะให้ทุกอย่างมันดีและอยากจะให้สิ่งที่ดีกับเราทุกอย่าง 그러니까 병도 암도 다 선한 거예요. ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยหรือมะเร็งเองก็เป็นสิ่งที่ดี 하나님이 ครับ 오면 다 선한 것이 되더라는 거죠. ถ้าพระเจ้ามากลายเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดครับ 그다음 또 하나 있습니다. และมีอีกอย่างหนึ่งครับ 구원받은 그리스도의 신앙이 가장 문제가 뭐냐? ปัญหาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของคริสเตียนที่ได้คำรอด 의롭다고는 อย่างหนึ่งก็คือ 의롭다고 말만 하지. พูดแต่ชอบท 하나님의 사랑도 부어줬고 ำแต่ทั้งที่ได้เทความรักให้แล้ว 하나님의 용서도 주셨어요. 용서. แล้วได้ให้การอภัยของพระเจ้าด้วย 여러분 어떤 사람이 1만 달러 탕감한 사람이 이제 탕감하고 가다가 100달러 빚진 동관을 만나서 그에게 용서를 안 해줘가지고 다시 감옥에 들어간 나이가 마태복음 18장에 나옵니다. ในมัทธิวบทที่ 18 จะมีเรื่องของคนที่ติดหนี้ 10,000 ตารางครับแต่ว่าไม่ยอมให้อภัยกับคนที่เป็นหนี้100 ดานาเรียนสุดท้ายกลับเข้าคุกใหม่ครับ 이 사람은 1만 달러 탕감받았어요. คนที่ได้รับการยกหนี้ 10,000 ตารางครับ 멸망을 당할 사람인데 และคนที่จะต้องพินาศค 그런 รับ 사람이 가다가 100달러 빚진 동관에게 용서하지 않아서 แต่เดินทางไปอยู่ไม่ยอมให้อภัยกับคนที่เป็นหนี้100 ดานาเรียน 다시 감옥에 들어갔다는 것입니다. แล้วเขาได้กลับเข้าไปในคุกใหม่ครับ 이게 무슨 이야기냐? เป็นเรื่องอะไรครับ 여러분 하나님의 의도 중요하지만은 ความชอบธรรมของพระเจ้าเองก็สำคัญ 하나님의 ครับ 사랑도 중요하고 ความรักของพระเจ้าก็สำคัญ 그다음에 십자가의 보혈의 지우개도 중요합니다. แล้วพระโลหิตบนกางเขนเองก็สำคัญครับ 1만 원 탕감한 사람은 보혈의 지우개를 사용 안 해가지고 다시 감옥에 들어가서 모든 걸 다 잃어버립니다. 보혈 지우개. ครับแต่ว่าคนที่ได้รับหนี้ 10,000 ตารางเนี่ยไม่ยอมใช้ยางลบแห่งพระโลหิตครับก็เลยต้องกลับเข้าไปในคุกใหม่ครับ 하나님은 십자가에서 하나님 의도 주셨고 พระเจ้าได้ให้ความชอบธรรมบนกางเขน 사랑도 줬고 ได้ความรัก 또 용서라는 보혈의 지우개도 줬습니다. แล้วก็ได้ให้ยางลบของแห่งพระโลหิตที่เรียกว่าการอภัยกับเราแล้วครับ 많은 사람이 이 용서라는 지우개를 사용 안 해가지고 แต่คนไม่ยอมใช้ยางลบแห่งการให้อ 그 ภัยนี้ 마음에 ครับ 다시 감옥에 갇혀가지고 ทำให้จิตใจของเขาถูกขังอยู่ในคุกใหม่ 고통과 정기성이 너무 많더라고요. แล้วอยู่ในความทุกข์ 여러분 신앙 가장 보혈의 지우개를 사용하는 법을 배워야 됩니다. เราต้องเรียนรู้การใช้ยางลบแห่งพระโลหิตครับ 인생을 살다 보면 เมื่อเราใช้ชีวิตครับ 많은 쓰레기가 생겨나게 돼 있습니다. มันจะมีขยะมากมายเกิดขึ้นครับ 억울한 일, มีเรื่องที่ต้องทำให้น้อยใจ 배반당한 일, เรื่องที่ถูกทรยศ 또 한스러운 일, เรื่องที่เราไปยึดติด 그런 또 범죄한 일, เรื่องที่เราทำบาป 죄진 것들, ทำผิดบาปต่าง 자, 그런 쓰레기가 있습니다. ๆ มีขยะเหล่านี้ครับ 그럼 쓰레기가 생기면 어떻게 합니까, 여러분들? ถ้าเกิดมีขยะเกิดขึ้นเราทำยังไงครับ 야, 우리 이번에 제가 이제 강사님 이제 방과를 하나 줘서 그거 하고 있는데 이 집에 คือก็อาจารย์ก็ได้ให้ห้องกับผมได้พักในที่นี้นะครับ 막 그 오랑지를 까먹고 딱 쓰레기 버려놨더만 พอกินส้มแล้วทิ้งเปลือกส้มไว้ในถังขยะ 이제 밥 먹고 온다든가 예배 보고 오면 쓰레기가 다 없어졌어요. แต่ไปกินข้าวกลับมาหรือไปนมัสการกลับมาทีไรขยะหายไปไหนไม่รู้ครับ 어떻게 됐을까? เป็นยังไงมันไปไหนครับ 아, 우리 이 목사님 사모님이 다 비웠어요. คือสามวันยิมของอาจารย์คนนี้ไปทำก็คือไปทิ้งให้หมดเลยครับ 자,
그러니까 쓰레기가 인생을 하면 쓰레기가 생기지 않습니까? คือเมื่อที่เราใช้ชีวิตมันจะมีขยะเกิดขึ้นครับ 쓰레기, 억울한 일, 배신당한 일, 죄진 일, 범죄는 다 쓰레기를 있습니다. คือมันจะมีขยะครับที่เราทำให้เราต้องน้อยใจที่เราจะทำผิดบาป 쓰레기에 사람들이 버리긴 버리는데 คนทิ้งขยะก็จริงครับ 이걸 밖에다 비워야 แต่ 되는데 ต้องเอาไปทิ้งข้างนอกครับ 쓰레기통을 품에다 품고 다니면서 แต่เก็บถังขยะไว้ในอกครับ 다 꺼내가지고 และเอาขึ้นมา 히히 하고 또 담고 แล้วหัวเราะอี้แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ แล้วออกมาอี้แล้วใส่เข้าไปใหม่ 예, 태국에 그런 사람이 있습니까? ในประเทศไทยมีคนแบบนี้ 막 ไหมครับ 쓰레기 같은 거 막 들고 다니면서 딱 들고서 คนที่ถือขยะแล้วทำอย่างเงี้ยครับเดินไปเดินมามีไหมครับ 여기 있어요? มีไหมครับ 우리 그런 사람을 보고 뭐라 그럽니까? เราเห็นคนแบบนั้นแล้วเรียกว่าอะไรครับ 예, 미친년, 미친놈. ครับคนบ้าครับไอ้บ้าใช่ไหมครับ 아, 근데 교회 안에 그 미친놈, 미친년들이 있더라고요. แต่ว่าในคริสตจักรเองก็มีไอ้บ้านี้นี่ครับ 옛날 지나간 거, แต่ก่อนที่มันผ่านไปแล้วครับ 딱 또 꺼내가지고, แต่เอาขึ้นมาอีกครับ 당신 말이야, เนี่ยคุณเนี่ย 나 출산할 때, ตอนที่ฉันคลอดลูก 어? 안 왔잖아. คุณไม่ได้มานี่ 바쁘다고 일하다가, คุณยุ่ง 나 결혼 기념일 때, ตอนครบรอบวันแต่งงาน 기억 안 했잖아. คุณจำไม่ได้ 당신, 나 결혼하기 전에 예인들이 많았다면서, ได้ยินว่าก่อนแต่งงานคุณมีแฟนเยอะเหรอ 또 꺼내가지고, ไปเอามาขึ้นมาอีกครับ 톡 하는 거야. แล้วก็มาพูดครับ 또 빠문 쳐맞고, แล้วโดนตบหน้าอีก 또 대문 집어넣었다가, แล้วใส่เข้าไปในถังขยะอีก 또 지나 며칠 되면, แล้วพอเวลาผ่านไปไม่กี่วันอีกก็เอาขึ้นมาอีกครับ 당신 그때 막 그때 그 년, นี่คนนั้นผู้หญิงคนนั้น 그 쓰레기, ขยะนั้น 억울한 거, ที่น้อยใจ 또 그때 내가 또 죄진 거, ที่เราทำบาปก็เอาขึ้นมาอีก 그러다가 또 그, 아이고 정지하고 또 집어넣고, แล้วเอาขึ้นมาแล้วกล่าวโทษตัวเองแล้วใส่เข้าไปใหม่ 정지하고 집어넣고, กล่าวโทษตัวเองแล้วใส่เข้าไปใหม่ 나는 지금까지 미친년이었습니다, 사람들. ใครที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันเป็นไอ้บ้ายกมือขึ้นหน่อยครับ 미친놈이었습니다. เป็นไอ้บ้ายกมือขึ้นหน่อยครับ 자, 그럼 이제 เอามือลงครับ 좋습니다. โอเคดีครับ 비웁시다. ต้องทิ้งค 이제 รับ 이걸 비워야 돼. ต้องปล่อยทิ้งครับ 쓰레기를 이제 비워야 돼. 비워. ต้องเอาขยะไปทิ้งครับ 성경에 쓰레기를 비우라니 또 얘기가 또 나와. ในพระคัมภีร์จะมีเรื่องที่บอกว่าต้องทิ้งขยะนะครับ 이사야서 43장 ในอิสยาห์บทที่ 18절 19절. 43 ข้อที่ 18 19 นะครับ 이사야서 33章18 19 그렇지. ตัดดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้นอย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อนดูเถิดเรากำลังกระทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง 자, 성경 뭐라고 했습니까? พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 이전 일은 기억도 하지 마라. บอกว่าสิ่งที่ 죄진 ล่วง 거, ไปแล้วเนี่ยอย่า 억울한 จด 거, จ 억울한 거 기억도 하지 마라. ำที่กระทำบาปไปที่น้อยใจที่แค้นไม่ต้องจดจ 생각도 하지 마라. ำอย่าแม้แต่จะคิด 하나님 우리에게 뭘 말하고 있습니까? พระเจ้าพูดอะไรกับเราครับ 야, 내가 새해를 행하리라. เราจะกระทำสิ่งใหม่ 불행한 사람은 과거의 마음이 있고 คือคนที่โชคร้ายจิตใจจะอยู่ในอดีต 행복한 사람은 미래에 있습니다. คนที่มีความสุขจะอยู่ 오늘 ในอนา 많은 คต 형제자매들이 แต่บริสเตอร์มากมายครับ 이분은 나는 새로운 피조물이다. ปากพูดว่าฉันเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ 하나님은 계속해서 말씀하고 พระ 있습니다. เจ้าตรัสเรื่อยๆครับ 고린도서 5장 17절 ใน2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 이전 것은 지나갔으니 17 สิ่งเก่าล่วงไปแล้ว 보라 새 것이 되었더라. ดูเถิดสิ่งใหม่ทั้งนั้น 그리스도 안에서는 새로운 피조물이다. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ในพระ 이제 คริสต์ 우리는 새로운 피조물이고 เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ครับ 이전은 지나갔다는 것이지. แล้วสิ่งเก่าได้ล่วงไปแล้วครับ 새로운 피조물이라는 거예요. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ครับ 새롭게 미래를 향해서 우리가 창조해 나가야 되는데 เราต้องสร้างอนาคตใหม่เข้า จ้ะ สร้างใหม่ครับ 아담을 통해서 우리 영상이 깨뜨려졌습니다. คือพระชายาของเราได้ถูกทำลายเพราะอาดัมครับ 예수 그리스도가 십자가에 회복해가지고 แต่พระเยซูได้ฟื้นมันขึ้นมาโดยพระเยซู 이제 우리에게 주었습니다. และให้กับเรา 이제 우리는 예수 안에서 새로운 피조물입니다. เราก็เลยเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ในพระเยซู 새롭게 우리가 이제 입술로 우리가 인생을 창조해가는 것입니다. เราต้องสร้างชีวิตใหม่ด้วยริมฝีปากของเราครับ 행복을 창조하고 소망을 창조하고 สร้างความสุขสร้างความหวัง 축복을 창조해야 되는데 สร้างพระพรครับ 왜 자꾸 지난 것 자꾸 그것을 계속 만집니까? แต่ทำไมชอบไปจับของที่ล่วงไปแล้วของเก่าล่ะครับ 여러분이 성경을 보면 알겠지만은 ถ้าทุกท่านดูพระคัมภีร์แล้วจะรู้ครับ 이스라엘 백성이 애굽에 출애굽해가지고 คือชาวอิสราเอลเข้าได้ออกมาจากอียิปต์ 계속 한 짓이 뭡니까? สิ่งที่ทำเรื่อยๆคืออะไรครับ 어떤 상황만 만나면 ไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม 하나님을 원망합니다.
บ่นพระเจ้าครับ 그래서 뭐라 합니까? และพูดว่าอะไรครับ 그때 애굽이 좋았다. อ๋ออียิปต์ที่เก่าเนี่ยดีกว่า 과거로 희양을 합니다. กลับไปในอดีตครับ 오늘 많은 형제자매들이 과거로 희양합니다. บัสซิสเตอร์มากมายทุกวันนี้ครับชอบกลับไปในอดีตครับ 애굽이 좋았다. อียิปต์นั้นดี 장관을 세워서 애굽으로 돌아가자. เราตั้งหัวหน้าแล้วกลับไปที่อียิปต์กันเถอะ 여러분 이 마음의 태도를 바꿔야 됩니다. ต้องเปลี่ยนท่าทีนี้ในใจของเราครับ 과거 지향적에서 จากที่มองไปทางอดีต 미래 지향적으로 바뀌지 않으면 ถ้าไม่เปลี่ยนไปมองอนาคต 과거 지향적은 계속해서 저주를 불러오고 불행을 불러옵니다. ถ้าเรามองทิศทางไปที่อดีตเนี่ยจะเรียกความโชคร้ายและสาปแช่งมาเรื่อยๆครับ 하나님 우리는 새로운 비전 미래 지향적 이 마음의 태도가 바뀌어야 되는 거예요. เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่คือเราต้องเปลี่ยนทิศทางในใจครับ 뭔가 열심히 해야 되는 게 아니고 ไปสู่อนาคตไม่ใช่ต้องพยายามตั้งใจครับ 그냥 환경이 바뀌어야 되는 게 아니고 ไม่ใช่สถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมต้องเป 이 ลี่ยน 마음의 태도가 과거 지향적 있으면 불평과 원망이 잡히게 되어 있습니다. แต่ถ้าท่าทีในใจอยู่ในอดีตจะมีแต่คำบ่นและความไม่พอใจ 부부간도 마찬가지입니다. ระหว่างคู่สามีภรรยาก็เหมือนกันครับ 모든 부부싸움의 99%가 과거 꺼내서 와. การทะเลาะกันระหว่างสามีภรรยา 99% มาจากอดีตครับ 이게 맞다 생각하는 사람 들어보세요. ใครที่เห็นด้วยยกมือขึ้นหน่อยครับ 예, 맞죠? 그죠? 이제 ถูกใช่ไหมครับ 바꾸셔야 돼. ต้องเปลี่ยนครับ 왜 지나간 거 자꾸 꺼내? 이미 쓰레기인데 미친 선배. 사람 붙잡고 계속 꺼내가지고. ทำไมเอาสิ่งเก่ามาพูดเรื่อยๆครับเป็นขยะครับออกขึ้นมาอีกแล้วพูดเรื่อยๆครับ 그리고 형편 이야기하지 마세요. 보는 거 이야기하지 마세요. และอย่าพูดสถานการณ์สิ่งที่มองเห็นครับ 이제 믿음으로 행하고 보는 것을 행치 않는데 แล้วต้องไปพูดด้วยความเชื่ออย่ายึดติดกับสิ่งที่มองเห็น 자꾸 설명을 해 설명을. แต่จะอธิบายเรื่อยๆครับ 이제 우리 선교사를 모이면 이제 사람들이 이제 망한 선교가 안 되는 교회 선교사 특성이 뭐냐면 คือถ้ามิชลีเรารวมกันแล้วคือลักษณะเด่นของมิชลีที่ล้มเหลวก็คือ 자기 나라에 모사한 걸 설명을 계속 하려 그래. จะอธิบายประเทศของตัวเองที่แย่เรื่อยๆครับ 계속 저주시를 심어. คือจะปลูกความแช่งสาปมาให้ครับเรื่อยๆครับ 그러면 사람은 입으로 시인의 구원받으니까 이거 입으로 나오면 그것이 심겨지는 거예요. ถ้าสิ่งนั้นออกจากปากสิ่งนั้นก็จะถูกหว่านลงไปในดินครับ 우리나라는 못 살고요. ประเทศของฉันยากจน 우리는 모슬렘이고요. ประเทศของฉันมุสลิม 계속 형편을 인정하니까 하나님과 연결이 안 되는 거죠. พอยอมรับสถานการณ์เรื่อยๆครับก็เลยไม่ยอมรับพระเจ้าครับ 그 마음이 죽어버리는 거예요. และจิตใจจะตายครับ 모든 것은 마음에 시작되는데 ทุกอย่างเริ่มต้นจากใจ 저는 토고 가가지고 ผมไปที่โตโก 지금까지 จนถึงตอนนี้ 토고가 나쁜다기 한 적이 없어요. 토고는 최고 부자고 최고 중심이고 잘 산다. ผมไม่เคยพูดในสิ่งที่ไม่ดีของโตโกครับผมพูดแต่ว่าโตโกเป็นศูนย์กลางของโลก 교회가 โตโกร่ำรวย 넣어준 말만 했다는 거지. พูดแต่สิ่งที่โบสถ์คริสตจักรใส่ให้ 그리고 놀라운 기적이 나기 시작한 거예요. แล้วเกิดปาฏิหาริย์ครับ 저도 사람이에요. จริงๆผมเองก็เป็นมนุษย์ครับ 눈이 있어요. มีตาครับ 보여요. เห็นเหมือนกันครับ 토고에 부정적인 게 많이 있어요. มีสิ่งที่ไม่ดีในโตโกเยอะครับ 교회는 차 타고 가면 เมื่อตอนที่ขับรถไปตอนฝนตก 골목에 들어가는 순간부터 이제 우리는 말합니다. ตั้งแต่ตอนที่เราเข้าซอยเราจะเริ่มพูดกันครับ 내장 댄스. 내장 댄스라고 내장이 춤을 추기 시작하는 거예요. ครับจะมีการเต้นระบำอวัยวะที่อยู่ในภายในตัวครับ 차가 막 뛰니까 이렇게 เพราะ 뛰니까. รถมันกระดกครับ มันจะเต้นครับ 오케이. 스타트 내장 댄스 스타트. เอาเริ่มเต้นอวัยวะภายใน 잠깐만 이때 시작이에요. 땡, 가. 어쩌면 머리가 바뀌도 해요. บางทีหัวไปโขกกับเพดานครับ 그럼 여기까지 올라오라 그래. และคำด่ามันขึ้นมาถึงนี่ครับ 요 그러면 큰일 나버려요. แต่ถ้าด่าออกไปเกิดเรื่องใหญ่ครับ 마음 이걸 하는 순간 죽어버려 마음이. ถ้าพูดไปเพื่อจิตใจจะตายครับ 나올 때 뭐라 그런지 아십니까? แต่ออกไปพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 토고는 세계 최고다. โตโกเยี่ยมที่สุดในโลก 그럼 다 끝나버려요. และทุกอย่างจะจบครับ 예. 입술의 말은 เพราะคำพูดในปากของเรา 믿음의 마지막 증거니까. เป็นพยานสุดท้ายแห่งความเชื่อ 어떻게 생각했든 간에 ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม 아이고 막 이 나라가 왜 이렇게 또 발전하고 모든 거냐면 이 나쁜 놈들 이렇게 하다가 입으로 올 때는 토고는 세계 최고다 해버리면 ในใจไม่เกิดจิตใจก็ทำไมประเทศนี้ไม่พัฒนาแบบนี้สักทีหนึ่งเกิดกำลังจะออกมาแต่เปล่าออกมาโตโกเยี่ยมที่สุดในโลก 소리가 다 끝나버려요. ทุกอย่างจะจบ 왜? ครับเพราะอะไรครับ 믿음은 마지막 믿음의 증거니까 เพราะคำพูดคือเป็นพยานสุดท้ายแห่งความเชื่อครับ 굉장히 중요해 이게요. สำคัญมากครับเรื่องนี้ 그러니까 이제 제 아내가 이제 60이 넘었으니까 이제 생물학적 매력이 다 끝났지요. 생물학적 매력이 끝났다고. คือภรรยาของผมเนี่ยคืออายุ60 ปีแล้วครับ คือเสน่ห์ทางภายนอกทางกายมันจบไปหมดแล้วครับ 근데 뭐라 하는지 아십니까? แต่พูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 그거 솔직히 이게 말하면 큰일 나버려요.
ถ้าพูดจริงๆจะเกิดเรื่องใหญ่นะครับ 당신은 항상 젊어. จะบอกว่าคุณเนี่ยสาวอยู่เสมอ 내가 최고야. เยี่ยมที่สุดในโลก 아이고 이뻐. สวย 이렇게 한다니까. พูดอย่างนี้ครับ 사실만 맞아 죽는 거야. 밥 못 얻어 먹는 거야. ถ้าพูดความจริงจะโดนตีตายครับ จะไม่ได้กินข้าว 왜? 가장 거의 사람의 마음이니까. เพราะสิ่งที่ล่อลวงที่สุดคือใจของมนุษย์ครับ 근데 희한한 것은 แต่สิ่งที่แปลกมากเลยครับ 이쁘다 이쁘다 이뻐져요. ถ้าพูดว่าสวยสวยเขาจะสวยขึ้นครับ 예. จริงๆนะครับ 사람은 어떻게 바라보냐에 따라 달라진 거기 때문에. คือมันอยู่ที่ว่าเราจะมองยังไงครับ 이게 이쁘고 아니면 중요한 게 아니라니까. สวยไม่สวยไม่สำคัญค 내가 รับ 이쁘다면 이쁜 것이고 ถ้าเราบอกว่าสวยมันก็สวย 못생긴다면 못생긴 거예요. ถ้าไม่สวยมันก็จะไม่สวยครับ 예, 말안 돼도 되니까. ก็จะเป็นตามที่เราพูดครับ 그래서 늘 나는 젊은 여자고 산다고 계속해요. และผมจะพูดว่าผม จ้ะ จะใช้ชีวิตเป็นคนหนุ่มอยู่เสมอ 똑같이 있는데 생각해 보세요. ลองคิดดูนะครับอยู่ด้วยเหมือนกันอยู่ด้วยกัน 늙은 여자 산다고 좋은 것이요, 젊은 여자 산다고 좋은 것이요. คือจะคิดว่าใช้ชีวิตเป็นคนหนุ่มหรือใช้ชีวิตเป็นคนแก่ครับ 대화가 잘 안 되려 그러네. คุยกันเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ 그래서 이제 나 20대 너는 항상 20대야. อ๋อผมเนี่ยเป็นอายุวัย20อยู่เสมอ 이렇게 사는 거예요, 이렇게. ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 그러면 그래 행복하지. อย่างนั้นครับถึงจะมีความสุขครับ 대화가 잘 안 되려. 자, คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ 제가 이제 토고에 살고 있습니다. ผมอาศัยอยู่ที่โตโกครับ 토고가 좋아요, 한국이 좋아요. โตโกดีกว่าหรือเกาหลีดีกว่า 토고 좋다는 ใครโตโกดีกว่ายกมือขึ้นนะครับ 한국이 좋다는 사람. เกาหลีดีกว่ายกมือขึ้นครับ 네. 아. 토고가 최고 좋아요. โตโกดีที่สุดครับ 저는 토고가 제일 좋아요. สำหรับผมและโตโกดีที่สุดครับ 자, 무슨 이야기냐면 มันหมายความว่า 사람은 มนุษย์เรา 하나님 모세에게 네가 선 곳은 거룩한 곳이다. 신발을 벗어야 했는데 พระเจ้าบอกกับโมเสสครับที่เจ้าอยู่เป็นที่บริสุทธิ์ให้ถอดรองเท้า 모세야 네가 선 곳은 거룩한 곳이다. โมเสสเอ๋ยโมเสสเอ๋ยที่เจ้าอยู่นั้นเป็นที่บริสุทธิ์ 자, 여러분 사람 우리가 볼 때 조건적 중요한 게 아니고 내가 있는 곳이 가장 아름다울 때 사람은 행복한 것이에요. คือข้อแม้ไม่สำคัญครับที่เราอยู่เป็นที่ที่งดงามที่สุดครับ 내가 토고 살고 있는데 ผมอาศัยที่โตโกครับ 한국과 아무 소용 없어요. 한국과 아무 도움 주지 못한다고요. เกาหลีช่วยอะไรผมไม่ได้ครับ 한국에는 제 부모, 제 형제들 나에게 하나도 도움 안 돼요. คือพี่น้องของผมที่อยู่ที่เกาหลีช่วยอะไรผมไม่ได้ครับ 도둑이 왔을 때, เมื่อตอนที่โจรเข้าบ้าน 강도 왔을 때 เมื่อตอนที่ขโมยเข้าบ้าน 누가 한테 도움 줍니까? ใครจะช่วยผมครับ 토고에 있는 가까이 있는 사람이에요. คนที่อยู่ใกล้ๆโตโกครับคนที่อยู่ในโตโกครับ 가족 안 ใกล้ 필요 ๆผม 없어요. ก็ครอบครัวไม่มีประโยชน์อะไรค 도움 รับ 안 돼요. ช่วยอะไรไม่ได้ครับ 또 무슨 이야기냐? มันหมายความว่าอะไรครับ 내가 토고 살고 있는데 ผมอาศัยอยู่ที่โตโก 한국이 좋다고 못하면 불행한 사람이에요. ใครที่คิดว่าเกาหลีดีคนนั้นไม่มีความสุขครับ 또 우리 선교들을 만나면 모이면 아이고 한국에 없는 무엇이 먹고 싶다 그런 사람들, 그 바보 같은 사람들. คือถ้าผมเจอพวกมิชลินจะมีคนที่ชอบพูดครับอ๋ออยากจะกินอันโน้นอันนี้ที่เกาหลีจังเลย 그럼 불행해져요. ถ้าอย่างนั้นจะโชคร้ายครับ 내가 있는 곳이 안 좋으면 불행해지죠. ถ้าที่เราอยู่ไม่ดีมันจะโชคร้ายครับไม่มีความสุข 사람은 내가 있는 곳이 가장 아름다울 때 행복을 느낀다는 거죠. เมื่อตอนที่เราอยู่งดงามที่สุดเราจะรู้สึกถึงความสุขตรงนั้นครับ 여러분 인간의 지은 근본 죄가 뭡니까? บาปที่มนุษย์เราทำคืออะไรครับ 사람들은 선악과를 본 것이 죄라고 합니다. ผู้คนพูดว่าการที่เรากินผลไม้สามนึกในความดีชั่ว 창세 3절은 아담과 이브가 선악과가 보고 모함죄하고 먹음죄하고 보함죄하고 해서 선악과를 따먹었다고 이야기합니다. ถ้าอยู่ในปฐมกาลอาดัมกับเอวาได้เห็นต้นไม้สามนึกในความดีชั่ว และเห็นว่าน่ากินด้วยน่าแตะต้องด้วยแล้วไปกินแล้วนั่นคือความบาป 저는 다르게 이야기하고 싶어요. แต่ผมจะพูดแบบอื่นครับ 한번 들어보세요. 말 ลองฟัง 맞는가? ดูนะครับว่าถูกหรือผิดนะครับ 우리 창세기 보겠습니다. เราจะดูในปฐมกาลนะครับ 예. 창세기 2장 ในปฐมกาลบทที่ 8절부터 9절 한번 읽어보겠습니다. 2 จะอ่านข้อที่ 8 9 นะครับ พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ที่เอเดนทางทิศตะวันออก และให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นมานั้นอยู่ที่นั่น และพระเจ้าทรงให้ต้นไม้ทุกชนิดที่งามน่าดูและที่น่ากินเป็นอาหารงอกขึ้นจากดิน มีต้นไม้แห่งชีวิตต้นหนึ่ง อยู่ท่ามกลางสวนนั้นกับต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่วต้นหนึ่งด้วย 야, 여러분 이 성기 잘 보면 에덴 동산에 보기에 좋고 아름다운 나무가 나게 했습니다. ถ้าอ่านในพระคัมภีร์ได้บอกว่าให้สวนเอเดนเนี่ยได้มีต้นไม้ที่ดีเกิดขึ้นครับที่น่ากินน่าดู 선악과만이 보기 좋고 아름다운 게 아니고 ไม่ใช่ว่าต้นไม้สำนึกในความดีและความ 다른 น่ากินและน่าดูนะครับ 나무도 보기에 좋고
아름다고 성경은 말하고 แต่ 있습니다. พระคัมภีร์พูดว่าต้นไม้ต้นอื่นก็น่ากินและน่าดูด้วยครับ 근데 왜 범죄를 했습니까? แต่ทำไมถึงทำบาปครับ 여러분 있는 것에 감사를 못할 때 ตอนที่ไม่รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่ 다른 것에 마음이 갑니다. จิตใจจะไปที่อยู่ที่อื่นครับ 여러분 왜 결혼했으면 아내가 결혼했습니까? 왜 남편 결혼했습니까? ทำไมทุกท่านถึงแต่งงานกับสามีล่ะครับ 아, 이쁘고 좋으니 결혼 안 했습니까? เพราะสวยและดีก็เลยแต่งงานไม่ใช่หรอครับ 삐약 장로님 그렇죠? ถูกไหมครับผู้ปกครองเปียกรัศมี 그래. ใช่เนี่ยแหละครับ 그럼 언제 딴 연예계 눈이 돌아갑니까? 딴 여자에게. แล้วสายตาจะเริ่มไปมองผู้หญิงคนอื่นเมื่อไหร่ครับ 여기에 감사치 않을 때. เมื่อตอนที่ไม่รู้สึกขอบคุณ 그러니까 여러분이 딴 여자가 들어온다는 것은 이미 아, 내 감사치 못할 때 보이는 거예요. เมื่อตอนที่เราเห็นผู้หญิงคนอื่นมาหมายความว่าอ๋อจิตใจของฉันไม่รู้สึกขอบคุณ 하나님은 에덴산에 아름다운 나무를 다 주셨는데 พระเจ้าได้ให้ต้นไม้ที่งดงามทั้งหมดในสวนเอเดนแล้วครับ 주신 것에 감사를 안 하니까 แต่ไม่ขอบคุณกับที่ให้ 딴 게 보인 거예요. ก็เลยเห็นอย่างอื่นครับ 그게 악한 거예요. นั่นคือความชั่วครับ 감사치 못하면서 모든 죄악이 시작되는 거예요. คือบาปทุกอย่างเริ่มต้นจากความไม่ขอบคุณครับ 하나님 범사에 감사를 했다니까. พระเจ้าก็เลยบอกว่าให้ขอบคุณทุกเวลา 그래서 ครับ 내가 있는 곳이 가장 아름답고 행복한 거예요. เพราะฉะนั้นที่เราอยู่เป็นที่ที่งดงามและมีความสุขที่สุด 그래서 ครับ 행복한 사람들은 있는 것에 감사하고 คนที่มีความสุขจะขอบคุณกับสิ่งที่มี 불행한 사람들은 없는 것에 불평하는 거예요. แต่คนที่ไม่มีความสุขคือจะบ่นกับสิ่งที่ไม่มีครับ 세상에서는 예수 안에서 공의는 뭡니까? 예수 안에서 공의는 คงยี 공의 있는 자에게 더 주는 것입니다. คือ 공의 있잖아요. 공의 정의 옳은 것. ความถูกต้องคือความสัจจะในพระเยซูคืออะไรครับ 마태복음 25장 29절에 ในมัทธิวบทที่ 22 ข้อที่ 있는 29 자는 더 받고 없는 자는 있는 것도 빼앗긴다는 것이죠. คือคนที่มีอยู่แล้วก็เพิ่มพูนให้อีกคนที่ไม่มีก็ถูกแย่งไปอีก 하나님 주신 자식의 남편에 감사하면 더 축복이 임하고 ถ้าขอบคุณกับลูกและภรรยาที่พระเจ้าทรงให้ก็มีพระพรมากยิ่งขึ้นครับ 아내를 감사하지 못하고 자식을 감사하고 주신 것에 감사하지 못하면 그 떠나갑니다. และถ้าไม่ขอบคุณกับภรรยาและลูกที่เรามีแล้วเขาจะจากไปครับ 있는 것도 빼앗겨요. สิ่งที่มีอยู่ถูกแย่งไปด้วยครับ 있는 자는 더 받고 없는 자 있는 것 빼앗기는 것입니다. คนที่มีก็รับเพิ่มอีกคนที่ไม่มีถูกแย่งไปครับ 그래. 주신 것에 감사할 때 เมื่อนั้นที่เราขอบคุณกับ 내가 ที่ 있는 것이 ได้ 가장 ให้ 아름다울 때 ได้ 가장 มี 행복한 것입니다. และที่เราอยู่งดงามคนนั้นเป็นคนที่มีความสุขที่ 감사치 สุดครั 못해서 บ 모든 죄악들이 시작했다는 것입니다. ความบาปทุกอย่างเริ่มต้นจากความไม่ขอบคุณครับ 자, 오늘 제가 이제 고린도서를 읽었는데 วันนี้ผมได้อ่านใน2 โครินธ์ค 자 รับ 우리 사도행전 2장 38절을 보면 ถ้าเราดูในพระคัมภีร์กิจการ 이제 บทที่ 2 ข้อที่ 하나님이 우리에게 주었다고 하는 게 많습니다. 18 มีสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราอยู่เยอะครับ 한번 봅시다. เราลองดูกันนะครับ 자, 하나님이 이제 우리 하나님 뭘 줬는가? พระเจ้าได้ให้อะไรนะครับ 사도행전 2장 38절 ในกิจการของอัครทูตบทที่ 2 ข้อที่ 네, 읽어봐. ข้อที่ 38 นะครับ บทที่ 2 ข้อที่ 38 ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวแก่เขาว่าจงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านเสีย แล้วท่านจะรับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ 자, 회개에서 제3 받은 사람이 하나님은 이제 성을 공짜까지 줬다고 했습니다. ได้บอกว่าคนที่กลับใจใหม่และรับบัพติศมาครับได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์มาครับ 그다음에 사도행전 3장 19절 แล้วในบทที่ 3 ข้อที่ 19 ครับ 한번 읽어보세요. จะอ่านนะครับเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่ เพื่อพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อวาระพักผ่อนหย่อนใจจะได้มาจากพระเจ้า 자, 오늘 주님은 우리에게 지금 말씀하고 약속하고 있습니다. ตอนนี้พระองค์กำลังสัญญาและพูดกับเราครับ 내가 성령을 주었다. เราได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว 또 예수 그리스도를 내가 네게 주었다. และเราได้ให้พระเยซูคริสต์กับเจ้าแล้ว 우리가 예수 안에 예수가 내 안에 เราอยู่ในพระเยซูพระเยซูอยู่ในเรา 내가 세상 끝날까지 너희와 함께 하겠다고 마태복음 28장 20절에 약속하고 있습니다. ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 20 ได้สัญญากับเราครับว่าเราจะอยู่กับเจ้าจนสุดปลายแผ่นดินโลก 하나님의 내 안에 있는 것을 나는 믿습니다. ผมเชื่อพระเจ้าอยู่ในผมครับ 손 한번 들어보세요. ใครเชื่อแบบนี้ยกมือขึ้นหน่อยครับ 자, 느낍니다. ใครที่รู้สึกได้ 자,
잘 됐어요, 이제부터. 자, 문제가 뭐냐, 많은 사람들은 คือปัญหาของคนมากมายก็คือ 이걸 느끼려고 해요. คนมากมายพยายามจะรู้สึกครับ 그래서 귀신이 들리는 거예요. ก็เลยถูกผีเข้าสิงครับ 우리 한번 보겠습니다. 라마도나가. 어떻게 예수가 우리 안에 거하는가? ว่าพระเยซูอยู่ในใจเราอย่างไง 자, 우리 이게 굉장히 중요한 이야기입니다. 그죠? เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ 자, 이분에 어느 날 성경을 보면서 쇼크를 받았습니다. วันหนึ่งผมอ่านพระคัมภีร์แล้วช็อกมากเลย 자, ครับ 오늘 주님이 약속을 했는데 คือพระองค์ได้สัญญา 많은 사람의 문제점이 뭐냐면 แต่ปัญหาของคนมากมายก็คือ 이 말씀을 하면 เมื่อเราที่ฟังพระคำครั้งหนึ่ง 성령을 내가 느끼려고 해요. เราพยายามจะรู้สึกถึงพระวิญญาณ 예수가 있는 걸 느끼려고 해요. พยายามจะรู้สึกถึงที่มีพระเยซูอยู่ในใจ 하나님의 세계는 느낌으로 경험으로 하는 게 아니고 계시로 하는 세계입니다. 계시. แต่โลกของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความรู้สึกแต่ด้วยนิมิตครับ 이 계시라는 것은 뭐냐면 นิมิตก็คือ 이 밖에 있는 사람이 우리를 볼 수가 없습니다. คนข้างนอกมองไม่เห็นเราครับ 보려면 ถ้าจะมองเห็น 여러분 창문을 열고 เราต้องเปิดหน้าต่าง 내가 여기 있다 보여줘야 됩니다. แล้วต้องฉันอยู่นี่แล้วไปให้เขาเห็นครับ 이걸로 계시라고 말합니다. นี่เรียกว่านิมิตครับ 예. 우리 하나님은 계시로 하는 것인데 เรารู้จักพระเจ้าด้วยนิมิตครับ 우리가 로마서 6장 3절부터 11절을 읽어보겠습니다. 지금부터 เราจะอ่านพระคำโรมบทที่ 6 ตั้งแต่ข้อที่ 11 นะครับ 로마서 이제 6장 โรมบทที่ 6 นะครับ 이제 예수님이 내가 십자가에 죽고 부활해서 함께 있는 그분이 어떻게 되는 것인가 설명을 잘 해놨습니다. ได้อธิบายอย่างดีมากเลยเขาว่าพระเยซูได้ตายบนกางเขนแล้วอยู่กับเราได้ยังไง 로마서 6장 3절부터 11절까지 자세히 한번 읽어봅시다. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 11 นะครับโรมบทที่ 6 นะครับ 여러분 신앙이 굉장히 중요한 것이니까 좀 들으십시오. 이해 안 되더라도. เป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับ ถึงจะไม่เข้าใจต้องฟังดีๆนะครับ ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็รับบัพติศมานั้นเข้าในความตายของพระองค์เหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ทรงสุขชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้ว เราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์แล้วในการตายอย่างพระองค์เราก็จะเข้าสนิทกับพระองค์ในการเป็นขึ้นมาอย่างพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยเราทั้งหลายรู้แล้วว่าตัวเก่าของเรานั้นได้ถูกตึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป เพราะว่าผู้ที่ตายแล้วก็พ้นจากบาปแต่ถ้าเราตายแล้วกับพระคริสต์เราเชื่อว่าเรามีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วย เราทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่าพระคริสต์ที่ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากตายนั้น แล้วจะหาตายอีกไม่ความตายหาครอบงำพระองค์ต่อไปไม่ด้วยว่าซึ่งพระองค์ได้ทรงตายนั้น พระองค์ได้ทรงตายต่อบาปผลเดียวเป็นพอแต่ซึ่งพระองค์ทรงชีวิตอยู่นั้นพระองค์ทรงชีวิตสนิทกับพระเจ้าเหมือนกันเช่นนั้นแหละท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ 자, 6장 11 다 같이 한번 읽어봅시다. 시작. 다 같이 시작. เราจะลองอ่านในข้อที่ 11 นี้ร่วมกัน 시작. 1 2 3เหมือนกันเช่นนั้นแหละท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตสนิทกับพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ 자, 네가 예수 함께 죽고 부활한 것을 느끼라고 했습니까? 믿으라고 했습니까? คือในนี้ได้บอกว่าให้เรารู้สึกว่าเราตายกับพระเยซูคริสต์หรือว่าให้เราเชื่อครับ 자, 느끼라고 했습니까? 믿으라고 했습니까? ได้บอกว่าให้เรารู้สึกหรือว่าให้เราเชื่อครับ 어? 자, 여러분들 느끼려고 했습니까? 지금까지 믿으려고 했습니까? และที่ผ่านมาท่านพยายามจะรู้สึกหรือพยายามจะเชื่อครับ 예. 자, 잘 드세요. ครับลองฟังดีๆนะครับ 성경은 느끼라고 안 했습니다. 느낌으로 아는 게 아니에요. 느끼는 말씀은 느낌으로 하는 게 아니에요. พระคำไม่ได้บอกให้เรารู้สึกครับพระคำไม่ได้ใช้ความรู้สึก 성경은 여길지에다가 말하면 믿으라는 거예요. คือในนี้ที่บอกเนี่ยคือได้บอกให้เราเชื่อครับ 믿으면 느껴집니다. เมื่อเชื่อแล้วจะรู้สึกครับ 느끼면 뭐 절대 못 믿습니다. แต่ถ้าจะรู้สึกจะเชื่อไม่ได้เด็ดขาดครับ 믿으면 느껴집니다. แต่เมื่อเชื่อแล้วจะรู้สึกครับ 자, 믿으면 느껴집니다. เมื่อเชื่อแล้วจะรู้สึกครับ 하나님은 믿으라고 했습니다. พระเจ้าบอกให้เชื่อครับ 자, 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었나니 갈라디아서 2장 20절
ในกาลาเทียบทที่2ข้อที่20ได้บอกว่าเราได้ถูกตึงพร้อมกับพระคริสต์แล้ว 이제는 내가 사는 것이 아니라 내 안에 그리스도 사신 것이라. และที่เรามีชีวิตไม่ใช่ตัวเราอีกต่อไป แต่คือ 내가 พระ 육체 พระเย 가운데 ซู 사는 ต่างหาก 것은 내가 육체 가운데 사는 것은 แต่ที่ฉันอยู่ในเนื้อหนัง 나를 사랑하사 자기를 몸 버리신 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이다. แต่เราใช้ชีวิตอยู่ในพระเจ้าในความเชื่อครับ 자, 예수 그리스도가 믿음 안에서 산다는 것이. คือได้ใช้ชีวิตในพระเยซูด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อครับ 오늘 성경 뭐냐면 이제 자 예수님 십자가에 죽으시고 부활해서 성경은 에베소서는 우리가 하나님 우편에 앉아 있다고 했습니다. ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าคือพระเยซูได้อยู่บนเบื้องขวาของพระเจ้าครับ 이제 여러분 어떻게 해야 됩니까? งั้นเราต้องทำไงครับ 자, 그럼 이제 지금부터 이제 에베소 3장 17절 보면 ถ้าดูในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่3ข้อที่ 이 이야기를 내가 제가 충격을 받았어요. 17 เมื่อตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ผมช็อกมากเลยครับ 그래도 오랫동안 느끼려고 했었는데 ที่ผ่านมาผมพยายามจะรู้สึกมาตลอดครับ 아 잘못됐구나. อ๋อมันผิดนี่เอง 믿음으로 그리스도가 말미암아 그리스도가 너희 마음에 계시게 하시고 เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อ 오늘 성경 뭐라냐면 พระคัมภีร์ได้บอกว่า 믿음으로 예수를 거하게 하시는 거예요. คือให้พระเยซูทรงสถิตด้วยความเชื่อครับ 느낌이 아니고 ไม่ใช่ด้วยความรู้สึก 믿음으로 거하게 한다는 거죠. แต่สถิตด้วยความเชื่อครับ 여러분 안에 그 성령이 예수를 믿음으로 거하게 하는 거예요. คือได้ให้พระวิญญาณหรือพระเยซูได้สถิตด้วยความเชื่อครับ 내가 그리스도 없이 못 박혀 죽은 날 이런 내가 산 것이 아니라 내 안에 그리스도가 사신 것이라. และถูกตรึงพร้อมกับพระคริสต์แล้วที่เรามีชีวิตไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นพระเยซูที่ต่างหาก 내가 육체 가운데 사는 것은 ที่เราใช้ชีวิตในเนื้อหนัง 자기를 사랑하사 자기를 이름을 믿는 그것을 믿는 믿음 안에서 사는 거지. 믿음 안에서. คือเราใช้ชีวิตในความศรัทธาในพระองค์ครับ 예. 저는 자 지금부터 제가 어떻게 그리스도를 믿음으로 거하게 하는가를 설명해 보겠습니다. งั้นตั้งแต่นี้ผมจะอธิบายครับว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในพระคริสต์ 믿음은 ได้อย่างไรนะครับ ความเชื่อ 들음에서 오고 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암습니다. มาจากการได้ยินการได้ยินมาจากได้ยินพระคำของพระเจ้าครับ 로마서 10장 17절 ในโรมบทที่10ข้อที่17 믿음은 하나님의 말씀을 들으면서 온다는 것입니다. ได้บอกว่าความเชื่อมาจากการได้ยินครับ 영을 쓰고 예를 쓰고 온 게 아니고 ไม่ใช่ต้องตั้งใจและพยายามครับ 내가 믿습니다 생각이 온 게 아니고 ไม่ใช่ต้องพูดว่าฉันเชื่อ 말씀을 들으면서 온다는 것입니다. แต่มาจากการฟังพระคำครับ 그러면 여러분 어떻게 해야 되겠습니까? งั้นเราต้องทำยังไงครับ 믿음을 가지려면 어떻게 하겠습니까? ถ้าจะมีความเชื่อต้องทำยังไงครับเรือเดมิด 어떻게? ต้องทำยังไงนะครับ 그럼 맨날 맨같이 교회 와서 말씀 들을 수 있어? งั้นจะมาโบสถ์ทุกวันฟังพระคำทุกวันได้เหรอครับ 그럼 죽지? งั้นก็ตายสิครับ 어떻게 해야 돼, 그 먼저? ต้องทำยังไงครับ 아니, 믿음은 들으면서 오는데 ครับความเชื่อมาจากการได้ยินครับ 내가 맨날 교회 와서 말씀만 들을 수 있어요? แต่ไปโบสถ์ทุกวันฟังแต่พระคำอย่างเดียวได้เหรอครับ 안 돼. ไม่ได้ครับ 그래서 어떻게 해야 돼요, 이제? งั้นต้องทำไงครับ 내가 나에게 들려줘야 되는 것입니다. เราต้องให้ตัวเราได้ยินครับ 어떻게 한다고요? ต้องทำไงนะครับ 여러분이 여러분 귀에 들려줘야 됩니다. ทุกท่านต้องให้หูของทุกท่านได้ยินครับ 입으로 계속해서 반복해서 시인해야 한다는 것이죠. ต้องใช้ปากพูดออกไปเรื่อยๆครับ 자, 저는 토고에 오기 싫었어요. 오고 싶은 마음이 없었어요. ผมไม่มีใจอยากจะไปโตโกเลยครับ 가나 사역할 때 가나, 토고, 베냉, 나이지리아, 카메룬 이렇게 육로로 5일 통에 걸쳐서 가기 시작했습니다. คือผมเดินทางกานาโตโกเบเนงไนจีเรียครับคาเมรูนเดินทางไปเป็นเวลา6 วัน 가면서 말씀을 전하고 왔는데 เดินทางไปแล้วสอนพระคำไปครับ 토고가 제일 못 살고 แต่โตโกเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดครับ 교육 수준 낮고 แล้วการศึกษาต่ำครับ 수준이 낮았어요. คือจะค่อนข้างต่ำครับ 다른 나라에 가도 토고는 가지 말아야겠다. ก็เลยมีใจว่าไปประเทศอื่นโอเคอยู่แต่ไปอย่าไปโตโกดีกว่า 하나님의 특기는 이상하셔서 แต่ความสามารถพิเศษของพระเจ้าครับ 내가 제일 싫어한 토고로 발령을 냈습니다. ได้ให้ผมไปในโตโกที่ผมไม่ชอบที่สุด 그래서 ครับ 집으로 도망가 보려다가 ตอนแรกกะจะหนีกลับบ้านครับ 갈 데가 없어서 แต่ไม่มีที่ไป 토고로 왔습니다. ก็เลยไปที่โตโกครับ 근데 기대할 게 없어. แต่ไม่มีอะไรจะพึ่งเลยครับ 카메룬 있다고 조금만 나오니까 จากคาเมรูนครับไปอยู่โต 그래서 โก 어떻게 했냐면 종이 하신 말씀 10년 전에 ก็เลยทำยังไงครับคำพูดของพระราชาที่พูดเมื่อ10 ปีก่อน 내가 무시했던 말인데 เป็นคำที่ผมเคยดูหมิ่น 하나님 말씀은 어제나 오늘날 영도 동일하시니까 แต่พระคำของพระเจ้าจะเมื่อวานหรือวันนี้เหมือนกันครับ 예.
이제 심해 했던 말씀 토고는 세계 중심이고 부자고 좋은 나라다 이 얘기. ได้พูดว่าโตโกเป็นศูนย์กลางของโลกเป็นประเทศที่ร่ำรวย 다시 그것을 외치기 시작했습니다. เริ่มตะโกนประกาศสิ่งนี้ครับ 날마다 내가 어디 가는 곳마다 먼저 이거 말 항상 했어요. ทุกๆวันครับไปไหนไปที่ไหนก็ตามครับพูดครับ 아무 지역이란 교회 같지도 않고 어디 교회 가든 토고는 세계 중심의 부자고 좋은 나라다. ไปโบสถ์ต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนก็ตามครับโตโกเป็นศูนย์กลางของโลกโตโกเป็นประเทศร่ำรวย 자 믿음은 어떻게 생긴다고요? ความเชื่อเกิดยังไงนะครับ 들으면서 จากการได้ยิน 자꾸 하다 보니까 เมื่อพูดเรื่อย 들려죠. ๆ จะได้ยินครับ 이게 뭐가 일어나요? จะเกิดอะไรครับ 예? 믿음이 일어나요. ครับความเชื่อครับ 근데 놀라운 법칙을 발견했는데 ได้ค้นพบสิ่งที่อัศจรรย์มากเลยครับ 여러분 마음 바꾸려고 하지만 마음 바꾸려면 어떻게 마음 바꿔 여러분 어려워 안 돼. ท่านอยากพยายามจะเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนใจได้ยังไงครับ 마음 ไม่ได้ครับ 바꾸니까 마음 놔두고 เปลี่ยนใจปล่อยจิตใจไว้ครับ 놔두고 ปล่อยจิตใจไว้อย่างนั้นครับ 말을 바꿔야 돼. ต้องปลี่ยนคำพูดครับ 마음 바꾸려고 마음 못 바꿔 어떻게 바꿔 마음 못 바꿔. เปลี่ยนใจจะเปลี่ยนใจได้ยังไงครับเปลี่ยนไม่ได้ครับ 말을 바꾸니까 แต่เมื่อเปลี่ยนคำพูด 마음이 바뀌네. ใจเปลี่ยนครับ 말 바뀌니까 เมื่อใจเปลี่ยน 삶이 바뀌네. ชีวิตเปลี่ยน 아멘. อาเมนไหมครับ 아멘. 아멘. อาเมน 아멘도 못 하시네. อาเมนยังไม่ได้เหรอครับ ไม่เป็นเหรอครับ 아멘. อาเมน 뭐가 아멘이요? อาเมนอะไรครับ 말을 바꾸니까 เมื่อเปลี่ยนคำพูด 마음이 바뀌고 จิตใจเปลี่ยน 말이 바뀌니까 เมื่อจิตใจเปลี่ยน 삶이 바뀌어. ชีวิตเปลี่ยน 자, 보세요. 잘 보세요. 이제. ลองดูนะครับ 사람들 문제가 뭐냐? ปัญหาของผู้คนก็คือ 자꾸 자기 진실을 이야기하려고 อยาก 진실. จะชอบพูดใจจริงของตัวเองครับ 마음보다 그리스도 부평생 하나님의 แต่ 마음인데 สิ่งที่ล่อลวงที่สุดในโลกนี้คือจิตใจของมนุษย์ครับ 가장 변덕이신 사람의 마음입니다. จิตใจของคนเปลี่ยนมากที่สุดแล้วครับ 왜 자꾸 여러분 이걸 이야기하려고 แต่ทำไม 합니까? เราอยากจะชอบพูดสิ่งนี้ล่ะครับ 그것이 된 거란 것이지. เป็นสิ่งที่ล่อลวงครับ 여러분이 여러분 마음의 진실을 이야기해도 그것이 된 거예요. ตอนเราพูดใจจริงมันก็โกหกครับ 왜 그것이 된 것이니까 모든 เขา 것도. เป็นสิ่งที่ล่อลวงยิ่งกว่าสิ่งอื่นครับ 저는 오기 싫다니까. ผมไม่อยากจะไปครับ 오기 싫다니까. ไม่อยากจะไป 근데 แต่ว่า 교회가 넣어준 말이 소그란 쉐하고 선수가 있어요. 마음 안 แต่มี 되는데. คำที่คิดจักใส่ให้ครับโตโกเยี่ยมที่สุดในโลก 근데 걔 들으니까 แล้วเมื่อฟังเรื่อย 좋다고 하니까 ๆ แล้วมันเยี่ยม 정말 보여요. และเห็นแต่สิ่งที่เยี่ยมครับ 토고 사람들이 귀한 마음이 보이고 ได้เห็นจิตใจที่มีค่าของคนโตโก 불평하면 불평 보이는데 มีคำบ่นก็จริง 감사하면 감사가 보이는 거예요. แต่เมื่อมองขอบคุณก็เห็นความขอบคุณ 그때 눈이 고정되니까 인간은 เมื่อตอนที่สายตาจดจ่อไปอยู่ตรงนั้น 그러니까 좋아져 버리네. มันดีขึ้นเฉยเลยครับ 보기도 싫었는데 보기도 싫었는데 จากตอนแรกที่ไม่อยากจะมอง 자꾸 말하니까 เมื่อพูดเรื่อย 좋아졌어요. ๆ ดีขึ้นครับ 좋아지니까 พอดีขึ้น 보고 사는 게 행복해요. การใช้ชีวิตอยู่ที่โตโกมีความสุขครับ 토고가 쏙 주합서. แล้วอยู่ที่โตโกดีขึ้นเฉยเลยครับ 여기 주합서. มันเข้ามาในนี้ครับ 그럼 미쳐본 거야 이제. ตอนนี้กลายเป็นบ้าไปแล้วครับ 어디 가져가네. แม้จะไปไหน 세계 중심 뉴욕 가가지고 토고는 세계 중심이다. ไปนิวยอร์กขนาดไปนิวยอร์กเขาพูดครับโตโกเยี่ยมที่สุดในโลก 또 지금 여기 가서도 태국 가서도 지금 보고 있잖아요 지금 แล้ 내가. วตอนนี้ผมมาประเทศไทยก็ยังพูดครับ 또 한국 가가지고도 และไปเกาหลีเอง 토고는 세계 중심이다. โตโกเป็นศูนย์กลางของโลก 토고는 부자다, 줄나다. โตโกร่ำรวย 이게 지배를 당해본 거야. ถูกมันครองไปแล้วครับ 이거 뭐냐 믿음이라 그래 믿음. นี่เรียกว่าความเชื่อครับ 여호와의 말씀 날 이게 싸우니. พระคำของพระเยโฮวาห์ของพระเจ้าได้เอาชนะฉัน 그래서 이제 이것이 나를 이끌어가는 거예요. และสิ่งนี้จะนำเราไปครับ 이거 뭐 꿈이라 꿈. นี่เรียกว่าความฝันครับ 꿈이 나를 내가 꿈을 이루는 게 아니고 ไม่ใช่ว่าเราทำตามความฝันครับ 꿈이 나를 이끌어가더라고요. แต่ความฝันจะนำเราไปครับ 자, 그래서 이제 저희들이 토가 세계 중심이라는 꿈을 주셨습니다. ได้ให้ความฝันกับผมครับว่าโตโกเป็นประเทศที่เยี่ยมที่สุดในโลก 토가 없었는데 คือจากตอนแรกไม่มีโตโกครับ 토가 내가 들어왔어요. แต่โตโกเข้ามาข้างในตรงนี้ 믿음으로. ด้วยความเชื่อ 아멘. อาเมนไหมครับ 자, 그러면 이제 예수가 믿음으로 그리스도를 마음에 거하게 하시고 คือได้ให้พระเยซูสถิตด้วยความเชื่อ 어떻게 예수를 거하게 합니까? ได้สถิตยังไงนะครับ 아, 내가 십자가에 죽고 ฉันได้ตายบนกางเขนแล้ว 내가 부활해서 และได้ฟื้นขึ้น 하나님 우편에 앉아 และ 있다. พระเยซูได้นั่งอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า 하나님 안에 있다. และอยู่ในพระเจ้า 이걸 자꾸 생각하는 거예요. คิดเรื่องนี้เรื่อยๆครับ 묵상하는 거예요. แล้วทับทวนครับ 그리고 시인하는 거예요. แล้วก็พูดครับ 내가 하나님 안에 있다. ฉันอยู่ในพระเจ้า 예수가 내 안에 พระ 있다. เยซูอยู่ในฉัน 제사보다 성령을 썸 준다 있다. แล้วก็ชาวบ้านและพระเจ้าจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของขวัญ 성계 뭐 내가 죽고 부활해서 하나님 우편에 앉아 แต่พระ 있다. พีเตอร์บอกว่าฉันตายและฉันอยู่กับพระองค์ 이걸 자꾸 생각하고 바라보고 묵상하는 거야. เมื่อคิดเรื่อยๆ แล้วก็มองแล้วก็ทบทวนเรื่อย 계속 말하면 ๆ แล้วเมื่อพูดเรื่อย 듣고 ๆ แล้วฟัง 믿음이 옵니다. จะเกิดความเชื่อครับ 여기서 또 들어오는 거야.
มันจะเข้ามาในนี้ครับ 근데 여러분 이걸 지금 하고 계십니까? 안 하고 계십니까? แต่ทุกท่านกำลังทำสิ่งนี้อยู่หรือไม่ได้ทำครับ 안 하잖아요. ไม่ทำครับ 안 하잖아요. ไม่ท 이게 문제라시. ำนี่คือปัญหาครับ 자, 가난한 한국이 부자 나라를 될 수 있는 이유가 뭐냐면 สาเหตุที่ประเทศเกาหลีที่ยากจนกลายเป็นประเทศที่เจริญได้ก็เพราะว่า 새마을 운동을 했습니다. ได้ทำการทำเมืองก็คือมีโครงการทำหมู่บ้านใหม่ครับ 한국은 일본 놈들이 토끼다 그렇게 했는데 토끼. ได้บอกว่าคือคนเกาหลีจะบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นเหมือนกระต่าย 너는 토끼이기 때문에 연약하다. คือคนญี่ปุ่นจะบอกคนเกาหลีว่าคน 우리의 เป็นกระต่าย 보호와 도움받아야 된다. กระต่ายคืออ่อนแอต้องได้รับการดูแล 독립을 했는데도 ทั้งที่ได้เป็นไทยแล้วครับ 토끼다 토끼 แต่ก็บอกว่าพวกเราคือกระต่ายเป็นกระต่าย 도와주세요 ช่วยหน่อย 도와주세요 ช่วยหน่ 나는 อย 거지야 ช่วยหน่อย 도와주세요 ฉันคือขอทานช่วยหน่อยช่วยหน่อย 그래서 우리가 마음 바꿨습니다. แต่เราเปลี่ยนใจครับ 보고는 한국은 호랭이다. เกาหลีเป็นเสือ 아시아의 킹이다. เป็นราชาของเอเชีย 호랭이로 지도 만들어가지고 호랭이로 ก็ได้สร้างแผนที่เป็นเหมือนเป็นเสือครับ 집에다 걸어놨어요. แล้วแขวนไว้ตามบ้านหมดเลยครับ 바라보고 외치기 시작했어요. แล้วเริ่มมองและตะโกนครับ 그러니까 토끼라고 할 때는 거짓해도 되는데 คือตอนที่คิดว่าเป็นกระต่ายขอทานได้ครับ 호랭이라고 생각하는 동안 거짓 증할 수 없어요. แต่เมื่อคิดว่าเป็นเสือขอทานไม่ได้ครับ 100배 1000배 이래야 되고 ก็ทำงานหนักขึ้นไปอีกพันเท่าร้อยเท่า 도와줘야만 되는 거라. แล้วช่วยคนอื่น 이 마인드를 바꿨다는 게 เปลี่ยนใจครับ 똑같은 거라. เหมือนกันครับ 이걸 계속 해야 됩니다. ต้องทำสิ่งนี้เรื่อยๆครับ 자, 한국 속담에 이런 말이 있습니다. ในสุภาษิตเกาหลีจะมีคำอย่างนี้ครับ 남말은 쥐가 듣고 คือเสียงที่เราพูดไปหนูจะได้ยิน 아니요. 낮에 한 말은 새가 듣고 คือเสียงที่เราพูดไปตอนเช้านกจะได้ยิน 밤에 한 말은 쥐가 듣는다. และเสียงที่เราพูดในตอนคืนหนูจะได้ยิน 벽에도 귀가 있다. กำแพงเองก็มีหู 이거 들어봤습니까? เคยได้ยินสุภาษิตแบบนี้ไหมครับ 어? เคยได้ยินไหมครับ 태국에 이런 말 있습니까? ที่ประเทศไทยมีแบบนี้ไหมครับ 이게 뭔 말이에요? มันหมายความว่าอะไรครับ 아는 사람? ใครรู้บ้างครับ 아니 뭔 말도 모르고 하고 있네 그러면 ไม่รู้อะไรแต่พูดเหรอครับ 말 조심해라 그 말이 아니고 มันไม่ใช่ว่าระวังคำพูดหรืออะไรนะครับ 무슨 낮에 새가 이야기를 듣습니까? ตอนเช้านกจะได้ยินได้ยังไงครับ 무슨 밤에 쥐새끼가 무슨 말을 ตอน 듣습니까? กลางคืนหนูจะได้ยินได้ยังไง 무슨 ครับ 벽에 무슨 말을 들어? แล้วกำแพงจะได้ยินคำของเราได้ไง 그 말이 아니고 มันไม่ใช่คำนั้นครับ 여러분이 말을 하면 เมื่อเราพูดออกไป 가장 먼저 내가 듣는다는 거예요. สิ่งแรกเลยเราเป็นคนได้ยินก่อนคนแรก 그래서 성경은 뭐라 했냐면 เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ก็เลยบอกครับ 원수를 저주말 사랑하고 축복해라 그랬어요. อย่าสาปแช่งศัตรูให้อวยพรครับ 여러분 싫은 사람 있습니까? เรามีคนที่เราเกลียดไหมครับ 저주해 보세요. ลองสาปแช่งดูสิครับ 관심도 없어요. เขาไม่สนใจเราด้วยซ้ำครับ 사람은 너무 일에 관심 없어요. คนไม่ชอบสนใจเรื่องของคนอื่นครับ 듣지도 안 해요. ไม่ฟังด้วยซ้ำครับ 여러분 저주를 하면 เราสาปแช่งไป 가장 먼저 내가 듣는 거예요. 저주를 내가 คน 듣는 ที่ได้ยินก่อน 거예요. คือเราได้ยินก่อนครับ 거예요. แล้วจะมีการสาปแช่งเข้ามาครับ 그러니까 원수를 축복하게 되면 แล้วถ้าอวยพรศัตรู 원수 안 들어요. ศัตรูไม่ฟังหรอกครับ 내가 가장 먼저 듣는 거예요. เราจะได้ยินคนแรกค 그러니까 รับ 내가 축복이 많은 거예요. แล้วจะมีพระพรตกมาอยู่ที่เราครับ 성경은 원수를 축복이라는 것이지 ในพระคัมภีร์บอกว่าให้อวยพรศัตรู เว้ย เพราะอะไรครับ 원수가 넌 내게 있으니까 เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราครับ 원수는 내가 아플게 อ๋อเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้เอง 이건 하나님 속과 하나님 เป็นของ 거예요. พระเจ้าครับ 하나님 속했어요. อยู่ในพระเจ้าครับ 여러분이 원수를 보면 하나님의 권위를 대적하는 거예요. ถ้าเราไปคืนแก้แค้นศัตรูมันหมายเขามต่อต้านพระเจ้า 근데 어떻게 하나님 축복하겠어요? งั้นท่านต้องทำยังไงพระเจ้าถึงอวยพรครับ 하나님을 대적하는데 แล้วเรากำลังต่อต้านพระเจ้าอยู่ 원수가 없는 것은 하나님 거예요. การแก้แค้นอยู่ที่พระเจ้า 하나님의 ครับ 권위예요. เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าครับ 그래서 너는 축복해라. ฉะนั้นเธออวยพร 그러면 어떻게 되냐? มันจะเป็นยังไงครับ 숯을 머리에 쌓아놓는다. 숯을 머리에 쌓아. 차콜. 숯 ก็จะเอาขี้เถ้าวางไว้ตรงหัวครับ 숯 뭐냐? 숯. 자, 숯은 심판을 말하는데 ทานมันหมายถึงการ 그 사람이 การพิพากษา 이 축복의 말을 듣고 돌이키면 생명이 없겠지만은 เมื่อตอนที่เขากลับใจเขาก็จะได้รับชีวิต 말을 안 들으면 แต่ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง 이미 심판이 임했다는 것이지. คือมีการพิพากษาอยู่แล้วครับ 하나님 심판하신다는 것이지. และพระเจ้าจะลงโทษเขาครับ 그건 하나님 거라는 겁니다. มันเป็นของพระเจ้า 하나님 ครับ 영역에 속한 것이니까 มันเป็นอยู่ที่วิญญาณของพระเจ้าครับ 축복이라는 것이지. ก็เลยให้อวยพรครับ 이걸 보고 성경 뭐라냐면 พระคัมภีร์ก็เลยบอกสิ่งนี้ว่า 선으로 악을 이겨라. ให้เอาชนะความชั่วด้วยความดี 선으로 악을 이겨라. เอาชนะความชั่วด้วยความดี 악을 갚지만 선으로 이겨라. 이게 선으로 악을 이기는 것입니다. นี่คือการเอาชนะความชั่วด้วยความดีครับ 그럼 하나님 너를 축복하겠다는 것이지. และพระเจ้าจะอวยพรเธอ
이놈은 말 안 들으니까 심판을 내리고 เพราะเขาไม่เชื่อฟังก็ลงโทษเขา 그래서 내가 가장 먼저 듣는 거예요. คือเราจะได้เป็นคนยินได้ยินเป็นคนแรกครับ 내가 내 귀에 축복을 들려주고 ถ้าเราให้หูเราได้ 소망을 ยิน 들려주고 믿음을 들려줘야지. คำอวยพรและความหวังและความเชื่อ 저주를 들려주면 저주가 오는 거예요. ถ้าเราพูดคำแช่งสาบก็จะได้ยินคำแช่งสาบ 그래서 시편 109편 17, 18절에 เพราะฉะนั้นในสดุดีบทที่119ข้อที่17 18 네가 저주를 주함으로 저주가 네게 임하고 ได้บอกว่าเพราะเจ้าพูดคำแช่งสาบก็เลยมีคำแช่งสาบมาสู่ 축복을 เจ้า 싫어하면 축복이 떠나갔다. และคำคือพระพรก็ได้จากเราไป 여러분 축복을 저주하면 저주가 내게 오고 ถ้าสาบแช่งก็จะมีคำสาบแช่งมาสู่เรา 축복을 하면 축복이 오는 거예요. ถ้าเราอวยพรจะมีพระพรเข้ามาที่เรา 오늘 ครับ 많은 사람이 저주를 부르고 있습니다. แต่คนมากมายเรียกการสาบแช่งเข้ามาหาเรา 나는 ครับ 가난해, 나는 못 살아, 나는 안 돼. อ๋อฉันยากจนฉันมีชีวิตที่ไม่ดีฉันมันไม่ได้ 이건 저주를 부르는 소리예요. นั่นคือเสียงที่เรียกการแช่งสาบมาหาครับ 나는 부자다, ฉัน 나는 ร่ำรวย 행복하다, ฉัน 나는 มีความ 할 수 สุข 있다. ฉันทำได้ 하나님 쓰신다. พระเจ้าทำงาน 축복을 부르면 축복이 오는 거예요. ถ้าเรียกการพระพรมาพระพรก็จะมาที่เราครับ 그럼 무엇을 심고 있습니까? เราปลูกอะไรไว้ครับ 저주를 심으면 저주가 오고 ถ้าเราหว่านการแช่งสาบการ 축복을 แช่งสาบ 심으면 ก็จะมา 축복이 오는 것입니다. แต่ถ้าเราหว่านพระพรก็จะมาครับ 우리에게 축복을 위해서 불렀다고 말하고 있습니다. พระเจ้าเรียกเราเพื่อให้พระพรครับ 믿음과 소망의 창조의 말을 해라는 것이죠. ให้เราพูดแห่งความเชื่อครับ 자, 오늘 주님은 우리에게 천국 성령을 줬습니다. วันนี้ในวันนี้พระองค์ได้ให้พระวิญญาณกับเราครับ 여러분 계속해서 들려줘야 됩니다. เราต้องให้ได้ยินเรื่อยๆครับ 하나님의 임재를 믿습니다. 하나님의 임재를 믿다. 임재 존재하는 것. เชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 성령이 환영합니다. แล้วยินดีต้อนรับพระวิญญาณ 주님을 존경합니다. และเคารพพระองค์ 주님이 나와 함께 พระองค์ 있습니다. ทรงอยู่กับฉัน 이렇게 계속 신해줘야 돼요. เราจะต้องพูดเรื่อยๆครับ 하나님은 성령은 인격체이기 때문에 พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 모든 인격체는 존중해 인정해주면 좋아합니다. คือเป็นสิ่งที่พระชนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นถ้ายอมรับเนี่ยจะชอบครับ 고래도 칭찬하면 춤을 춥니다. ขนาดปาวานเมื่อได้ชมยังเต้นเลยครับ 지혜로운 여자들은 ผู้หญิงที่มีสติปัญญา 하루에 4번씩 남편을 칭찬해가지고 จะชมสามีวันละ4 ครั้งครับ 그 돈 호주머니 다 뺏어가지고 호주머니 집어넣는 เรา 거예요. จะแย่งเงินจากสามีมาหมดเลยครับ 칭찬을 4번만 해주세요. 하루에. ลองชมวันละ4 ครั้งดูสิครับ 남자들은 아내에게 멸시받는 걸 제일 싫어하고 สามีผู้ชายเนี่ยจะไม่ชอบถูกภรรยาดูหมิ่นที่สุดครับ 칭찬해주면 แต่เมื่อชม 고래가 춤을 추는 것처럼 เหมือนกับที่ปาวานจะเต้นครับ 3배, 4배의 능력을 발휘합니다. จะปล่อยฤทธิ์ออกมา3 เท่า 4 เท่าเลยครับ 딴 생각하지 마시고 อย่ามีความคิดอื่นครับ 어떻게 칭찬할 것인가. คิดแต่ว่าจะชมยังไง 자, 조금 바꿔가면서 เปลี่ยนทีละนิดนะครับ 자꾸 한번 해보세요. ลองพูดเรื่อยๆครับ 그럼 호주머니 열리고 แล้วกระเป๋าจะเปิด 그 ครับ 돈이 내 호주머니로 옮겨집니다. และเงินจะมาที่กระเป๋าเราครับ 근데 반대로 ตรงข้ามครับ 찌르기 시작하면 ถ้าเริ่มไปทิ่มแทง 싸대기 맞기 시작합니다. เริ่มโดนตบหน้าครับ 왜 그 바보짓을 합니까? 왜 그 바보짓을 해요? ทำไมถึงทำในสิ่งที่โง่แบบนี้ล่ะครับ 멍청한 거라. เป็นสิ่งที่โง่ครับ 네 번씩 칭찬해줘요. แต่ชมวันละ4 ครั้ง 그럼 ครับ 모든 인생이 바뀌어요. และชีวิตทุกอย่างจะเปลี่ยนครับ 남자들은 자기를 존중해준 여자를 절대 떠나지 않아요. ผู้ชายจะไม่จากผู้หญิงที่ยอมรับเคารพตัวเองครับ 이쁜 여자를 안 떠나는 게 아니고 아무 이쁠 여자를 무시하면 떠나요. ไม่ใช่คนสวยนะครับ 그러나 아무리 못생겨도 존중해준 그 사람은 절대 떠나지 สวยก็จริงแต่ถ้าดูหมิ่นจะจากครับ แต่ว่าต่อให้ไม่สวยแต่ถ้าเคารพจะไม่จากครับ 않아요. 모든 인격체는 คือทุกคนครับ 성령도 인격체라. คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็มีตัวตนครับ 인정해줘야 돼. ต้องยอมรับครับให้การยอม 일을 รับ 하는 거예요. และจะทำงานครับ 하나님은 벗됨을 주지 않겠다는 거예요. 친구라는 걸 조건, 구원받은 조건 안 준다겠다는 거예요. คือพระเจ้าจะไม่ให้เราอยู่คนเดียวครับ 하나님 โดยที่ไม่มีเพื่อน 우리가 구원받은 조건을 주지 않겠다는 것이. คือพระเจ้าจะไม่ปล่อยครับ 강청함을 주겠다는 것이. 강청함. แล้วจะให้การวิงวอนกับเราครับ 여러분 하나님께 강청하는 거 오늘 เราวิงวอนต่อพระเจ้าครับ 하나만 끝나겠습니다. แล้วขอพูดอีกอย่างหนึ่งแล้ว 이 จบนะ 불행한 자 부부사이가 안 좋은 부부 한번 나와보세요. คู่สามีภรรยาที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีออกมาหน่อยครับ 빨리 나와봐 부부사이 안 좋은 어, 말해요, ครับ 이때 해결 받는 거야. จะได้รับการแก้ไขตอนนี้แหละครับ 예? 부부사이 좋은 사람 ใครที่ความสัมพันธ์สามีภรรยาดี 빨리 나오세요. ครับออกมาครับ 야, 남편 빨리 나오세요. ครับ 형제님 สามีออกมาหน่อยครับ 오늘 구원 받는 거야. 해방 얻는 거라. 신랑 나오세요. 신랑 ครับสามีมีไหมครับ 없어?
สามีไม่ได้อยู่ด้วยเหรอครับ 없으면 안 돼요. 없으면 안 돼. 없으면 안 돼. 있어야 ถ้า 돼. ไม่ได้นะครับต้องมาด้วยนะครับ 오늘 좋은 거 보여주면 안 되게 하기 싫어. ครับจะให้ก่อนจะ ผู้ชายกับ ให้เห็นในสิ่งที่ดีนะครับ 꼴이 이런 사람 없습니까? 꼴이 이런 사람. ใครที่ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยาดีมากมีไหมครับ 됐어. 아이고 야. 자 이제 됐어. 네 됐어. ครับโอเคครับ 없어? ไม่มีหรอกครับ 자 그럼 내 말로 할게 말로. งั้นผมพูดด้วยปากเป็นคำพูดอย่างเดียวก็ได้ค 잘 รับ 보세요. ลองดูนะครับ 부부 사이가 안 좋은 사람 다른 거 없어요. คือความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยาไม่ดีมันไม่ใช่อย่างอื่นครับ 말이 거칠어요. ปากก็คือคำพูดจะจัดครับ 말이 나와요. จะมีคำพูดออก 서로 มาครับ 상방에 주고하는 말이 나빠요. จะมีคำที่พูดให้กันใส่ซึ่งกันและกันครับ 부부 사이 안 좋은 사람들은 คู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี 어떻게든 뭐 말을 강하게 하고 남편을 찔러야. จะพยายามพูดไม่ดีและพยายามแทงสามีให้ได้ครับ 그럼 또 찔르고 แล้วก็แทงกลับมาอีก 악역도 악역하고. เมื่อพูดชั่วก็จะกลับมาใช่ไหม 근데 ครับ 부부 사이 좋은 사람 보면 แต่ถ้าดูความสัมพันธ์คู่สามีภรรยาที่ดี 말이 이뻐요. คำจะดีครับ 말이 아름다워요. คำจะงดงามครับ 허니 อ๋อที่รัก 오늘 อ๋อ 수고했어요. วันนี้โอ้ยเหนื่อยใช่ไหม 당신 때문에 행복해요. อ๋อมีความสุขเพราะคุณ 별로 밥한테 맛없는데도 ทั้งที่ไม่เคยทำพูดอะไร 아 นะครับ 오늘 저녁 또 당신 음식이 기대가 된다. อ๋อวันนี้ตอนข้าวเย็นรู้สึกโอ้ยรอคอยมากเลย 말이 이쁘게 하는 거야. พูดดีครับพูดสวย 이 부자 안 좋은 사람들 보면 แต่ถ้าดูความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาที่ไม่ดี 이거 음식 하겠어. ทำไมทำข้าวแบบนี้ 거짓을 하겠다. 거짓도 이렇게 하겠다. ขนาดขอทานยังทำแบบนี้ได้เลย 말이 나빠. คำจะไม่ดีครับ 그럼 어떻게 되는지 아세요? จะเป็นไงรู้ไหมครับ 안 볼 때 쫓아버려요. ตอนไม่เห็นจะถุยน้ำลายใส่ครับ 이제 아내가 이제 좀 그 치료차 한국에 가 있고 ตอนนี้ภรรยาของผมกำลังรับการรักษาอยู่ที่เกาหลี 제 아들 며느리랑 같이 살아요. แล้วผมก็อยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้ครับ 그라시에서 이것만 했어요. 15년간. 15년간 그라시에서 첼로. 요셉이 아내가 ครับคือลูกสะใภ้เนี่ยคืออยู่ในกาเชียดครับทำแต่เชลโลมา15 ปีครับ 그래서 합전자 이것만 하다가 15년 하다가 อยู่ในวงประสานเสียงทำอย่างเงี้ยครับ15 ปี 시집 온 거야. แล้วแต่งงาน 그래갖고 이제 도쿄로 온 거예요. และมาที่โตโก 음식은 맛있겠어 맛없겠어? งั้นทำอาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อยครับ 잘 몰라요? ไม่รู้หรอกครับ 저는 제 아내에게 40년간 익숙해졌는데 คือผมชินกับภรรยาผมมา40 ปีกว่าปีแล้วครับ 이것만 하던 이제 딸이 와가지고 แต่มีลูกสะใภ้ที่ทำแต่อันนี้มาครับ 음식 하는데 แล้วมาทำอาหาร 맛 없어요. ไม่อร่อยครับ 근데 맛없다고 하면 어떻게 했어요? แต่ถ้าพูดว่าไม่อร่อยจะเป็นไงครับ 쌈나요. จะเกิดการสู้กันครับ 밥 안 해줘요. และไม่ทำข้าวให้ผมค 벌써 รับ 젊은 애는 안 해줘요. ช่วงนี้หนุ่มสาวจะไม่ทำให้เลยนะครับ 그래서 어떻게 받는지 아세요? แล้วต้องพูดยังไงรู้ไหมครับ 야 맛있다. เฮ้ยอร่อยดี 오늘은 어제부터 맛있네. วันนี้อร่อยกว่าเมื่อวาน 발전하네. เฮ้ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ 야 너 전부 이렇게 말하니까 พอพูดอย่างนี้ครับ 그렇게 해서 밥 해주지. เขาถึงจะทำอาหารให้ผมกินครับ 나는 거짓말 못해. ฉันโกหกไม่เป็นหรอก 야 니터. 이걸 음식이라고 했냐? นี่เรียกว่าอาหารเหรอ 지나가는 그 사람도 이렇게 했겠다. ขนาดคนเดินผ่านไปยังทำอย่างนี้ได้เลย 그럼 바로 그 사람 데려다 사세요. 그렇게 해야지, 그렇지? 그 사람 데려다 사세요. งั้นก็พาคนนั้นไปทำอาหารสิเขาจะพูดอย่างนี้ครับ 그래. 그러니까 그렇게 하면 안 돼. เพราะฉะนั้นอย่าพูดแบบนี้ครับ 그래서 야 밥 맛있다. เฮ้ยข้าวอร่อยนะ 그래서 이제 또 제가 이제 아이고 그래도 그 아프리카에 왔으니까 좀 잘해줘야지. แล้วเขามาที่แอฟริกาด้วยผมก็ต้องทำดีๆกับเขา 그래서 ใช่ไห 저는 ม 이제 ครับ 잘한다고 생각했어요. ผมคิดว่าผมทำดีแล้วครับ 아무 말도 안 하고 ไม่พูดอะไร 그 맛없는 것도 맛있다고 해주고 ที่ไม่อร่อยก็พูดว่า 연기를 อร่อย 주고 그러니까 แล้วก็แสดงละครให้เขา 네, 잘하고 있다 ผม 생각했어요. ก็เลยคิดว่าผมกำลังทำดีกับเขา 근데 매니저한테 물어봤어요. แล้วผมไปถามลูกสะใภ้ครับ 솔직히 이야기해봐라. ลองพูดตรงๆสิ 아버님, 며느리들은 시아버지 자체가 있는 것만 해도 불편하다는 것이지. คือสำหรับลูกสะใภ้แล้วเนี่ยแค่มีพ่อสามีอยู่ในบ้านก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วครับ 이게 내가 그걸 뭘 발견했냐면 คือสิ่งที่ผมค้นพบก็คือ 나는 잘한다고 생각했는데 ผมคิดว่าผมทำดีให้แล้วครับ 상대편은 뭐냐면 แต่ฝ่ายตรงข้ามก็คือ 젊은 애들이 คือคนที่ยังหนุ่มสาว 시아버지가 있는 자체가 죄인 거라 죄 불편한 거야. แค่พ่อสามีอยู่ในบ้านคือไม่พอใจแล้วครับ 지들끼리 ไม่ดีแล้วครับ 마음 살 수 있는데 เพราะเขาสามารถอยู่ด้วยกันอย่างตามใจชอบได้ 시아버지라고 있으니까 แต่พออยู่กับพ่อสามี 불편한 게죠. ก็ไม่สบายใจครับไม่ 이게 ผมไม่ 무슨 이야기냐면 ค่อยสบายครับมันคือหมายความว่า 내가 있는 자체가 죄구나. แค่ผมอยู่ด้วยคือบาปนี่เอง 그래서 내가 입을 딱 다물었어요. ผมก็เลยปิ
ปิดปากเลยครับ 그러니까 싸움이 안 되더라고. ก็เลยไม่เกิดการทะเลาะกันครับ 무슨 말 이해되세요? เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ 아, 이해 안 되는가 보다 이거. ไม่เข้าใจหรอกครับ 예. 이해 안 되면 다음에 고생합니다. ถ้าไม่เข้าใจจะลำบากกัน 그래서 นะครับ 이 귀한 걸 깨달았어요. ผมได้เข้าใจในสิ่งที่มีค่ามากครับ 나는 가면 있는 시아버지 자체가 있는 것만도 불편해 주는 거구나. แค่พ่อสามีอยู่ด้วยคือให้ความไม่สบายนี่เอง 죄구나. มันคือความบาป 그래서 นี่เอง 입 딱 다물고 있으니까 พอปิดปากอยู่นิ่ง 잘 살고 있는 거예요. ๆ ก็เลยกำลังอยู่กันอย่างดีครับ 자 오늘 야 너무 쓰라증 빨리 끝내겠습니다. 빨리 ผม 끝내겠습니다. พูดในเรื่องไร้สาระค่อนข้างเยอะนะครับ จะรีบจบนะครับ 자 오늘 성령은 뭐라 하냐면 고린도후서 1장 19절 20절 จะดูในพระคำนะครับที่เราอ่านในวันนี้ในพระคำโครินธ์ 성령을 นะครับ 어떻게 사용할까 말씀드리겠습니다. 지금부터 사용법을 จะสอนวิธีการใช้พระวิญญาณนี้ให้นะครับ 누가 성령을 잘 사용하는가 설명하겠습니다. จะอธิบายครับว่าจะใช้พระวิญญาณนี้ยังไงนะครับ 읽어봐. 19절부터 20절 읽어봐. ข้อที่19-20นะครับ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเราจะทำลายสติปัญญาของคนมีปัญญา และจะทำให้ความฉลาดของคนฉลาดสูญสิ้นไป คนมีปัญญาแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหน บัณฑิตแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหน นักโต้ปัญญาแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหน พระเจ้าได้ทรงกระทำปัญญาของโลกให้โฉดเขาไป 자, 오늘 성령을 누가 잘 사용하고 못 사용하고 설명하겠습니다. คือวันนี้จะอธิบายนะครับว่าใครจะเป็นคนใช้พระวิญญาณ 자, ได้ดี 너희 안에 예수는 성령은 พระวิญญาณที่อยู่ในตัวเรา S 밖에 못 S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  밖에 에 밖에 못 에. จะพูดได้คำว่าแค่ครับค่ะ 아니요를 못 한다는 거예요. จะพูดไม่ได้หรือไม่ได้ครับ 하나님은 S밖에 못 합니다. พระเจ้าพูดเป็นแต่ว่า yes ครับ 아니요를 못 합니다. 아니요. พูดว่าไม่เป็นครับ 노를 못 한다는 พูด 거예요. ว่า no ไม่ได้ครับ 하나님 พระเจ้า 오늘 나 오늘 성공하겠죠? ฉันจะสำเร็จใช่ไหม yes. yes ใช่ 하나님 나 행복하겠죠? พระเจ้า 행복하죠? พระเจ้าฉันจะมีความสุขใช่ไหม yes. ใช่ 하나님 나 부자 되겠죠? พระเจ้าฉันจะรวยใช่ไหม yes. ใช่ 하나님 나 부자 되겠죠? พระเจ้าฉันจะเป็นเศรษฐีใช่ไหม yes. yes ใช่ 하나님 나 건강하죠? พระเจ้าฉันจะแข็งแรงใช่ไหม yes. ใช่ 그다음 성령을 잘 사용한 삶이야. คนที่ใช้จิตวิญญาณได้ดี 하나님 나 자. 저주 받겠죠? ฉันจะถูกแช่งสาปใช่ไหม yes. ใช่ 하나님 늘 뒤지겠죠? พระเจ้าฉันจะตายใช่ไหม yes. ใช่ 하나님 내일 다리 부러지겠죠? พระเจ้าขาฉันจะหักใช่ไหม yes. ใช่ 하나님 내일 망하겠죠? พระเจ้าพรุ่งนี้ฉันต้องพินาศต้องล้มละลายใช่ไหม yes. ใช่ 하나님 내일 나 불행이 되겠죠? พระเจ้าพรุ่งนี้จะดวงจะไม่ดีใช่ไหม 하나님 ใช่ 예수 막 잘 믿으면 내일 거지 되겠죠? yes. พระเจ้าถ้าตั้งใจเชื่อพระเยซูจะยากจนใช่ไหมใช่ 하나님 노를 못해요. พระเจ้าพูดไม่เป็นครับ 그럼 여러분 어떻게 사용하고 있습니까? นั้นเราใช้ยังไงครับ 하나님께 뭐라고 말하고 เราพูดกับ 있습니까? พระเจ้าว่าอะไรครับ 하나님 나 부자죠? พระเจ้าฉันร่ำรวยใช่ไหม 성공하겠죠? ฉันจะประสบความสำเร็จใช่ไหม 나 하나님 오늘 내일 기적이 일어나겠죠? พระเจ้าฉันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นใช่ไหม 내일 여기서 하나님 역사하시겠죠? พรุ่งนี้พระเจ้าจะทำงานใช่ไหม 하나님 내일 행운이 있겠죠? พรุ่งนี้จะมีโชคเข้ามาใช่ไหม 하나님은 yes 합니다. พระเจ้าพูดแต่ใช่ 여러분 지금 어떻게 하고 있습니까? แต่ตรงนี้ทุกท่านกำลังพูดยังไงครับ 하나님은 노를 못 합니다. พระเจ้าพูดคำว่าไม่เป็นครับ 이제 여러분이 말한 대로 하나님 사인하시는 것입니다. พระเจ้าจะเซ็นตามที่เราพูดครับ 여러분 이제 여러분 그래서 입에서 저주와 축복이 나오는 것입니다. แล้วจะมีคำแช่งสาปแล้วก็มาจากปากของเราครับ 이제 제발 나무 탓 형편 얘기하지 마세요. อย่าไปโทษคนอื่นหรือว่าสถานการณ์ครับ 그 바보예요 바보. นั่นคือคนโง่ครับ 나는 바보다 그 말이에요. มันหมายความว่าฉันเป็นคนโง่ครับ 형편이나 나무 탓이 아니라는 것이지. ไม่ใช่เพราะคนอื่นหรือสถานการณ์ครับ 네가 แต่โทษเธอ 네 말에서 나오는 거라는 것이. มาจากปากของเธอ 저주가 나오면 저주가 주고 ถ้ามีคำแช่งสาปออกมาก็จะให้ 축복을 คำแช่งสาป 말하면 축복을 준다는 거죠. ถ้าพูดพระพรก็จะมีพระพรเข้ามาครับ 아멘. อาเมนไหมครับ 이제 바꿔야 됩니다. ต้องเปลี่ยนสิ่งนี้ครับ 저주와 불평과 원망 소리 끝내버리고 จบคำบ่นความไม่พอใจ 믿음의 소망의 창조의 말을 해야 됩니다. แล้วต้องพูดแห่งความเชื่อและพูดความหวังครับ 그럼 하나님은 S밖에 안 하십니다. แล้วพระเจ้าพูดแต่คำว่าใช่ 얘는 노를 못합니다. จะพูดคำว่าไม่เป็นครับ 하나님 나 세계 최고죠? พระเจ้าฉันเยี่ยมที่สุดในโลกใช่ไหม Yes. ใช่ 하나님 세계 나 똘마이죠? Yes. อ๋อฉันเป็นลูก 아버죠? เป็นทาสคนอื่นเขาใช่ไหมใช่ Yes. ใช่ 하나님 나 못생겼죠? พระเจ้าฉันหน้าตาไม่ดีใช่ไหม Yes. ใช่ใช่ 하나님 최고 잘생긴 이쁘죠? พระเจ้าฉัน Yes. สวยที่สุดใช่ไหมใช่
하나님 힘있게 역사하시죠. 날 통해서. Yes. พระเจ้าสัญญาว่าจะทำงานกับฉันใช่ไหมใช่ 하나님 내일 망해보겠죠. Yes. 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 พระเจ้าพรุ่งนี้ฉันจะพินาศใช่ไหมใช่ 내일 다리 부러지겠죠. Yes. 그래서 욥에게 그런 불행이 왔던 것입니다. 욥. ก็เลยมีความโชคร้ายเข้ามาสู่โยบครับ 욥기 3장 25절에 ในโยบบทที่3ข้อที่ 내가 두려워하는 것이 내게 임했고 25ได้มีสิ่งที่เรากลัวเข้ามาถึง 내가 เรา 무서워하는 것이 내 몸에 임했다는 거예요. ได้เป็นสิ่งที่กลัวเข้ามาสู่ร่างกายครับ 욥이 나 병들겠지 하니까 yes 한 거예요. พอโยบบอกว่าฉันต้องเป็นโรคใช่ไหมพระเจ้าก็เลยบอกใช่ 우리 애들 다 뒤져보겠죠. yes. แต่ลูกฉันจะตายหมดใช่ไหมใช่ 내 모든 집사 재산 뺏겨먹고 도둑이라 도망가 뺏어가겠죠. แต่ yes. จะมีขโมยแย่งทรัพย์สมบัติของฉันไปหมดใช่ไหมใช่ 우리 많은 불행한 조건이 있어도 나 행복하죠. yes. ถึงจะมีสิ่งที่จะทำให้เราไม่มีความสุขมากมาย แต่ถ้าพูดว่าฉันมีความสุขใช่ไหมใช่ 나 기쁘죠. yes. ฉันมีความเป็นปีใช่ไหมใช่ 왜냐면 เพราะว่า 이사야 50장 9절에 보면 ถ้าดูในพระคัมภีร์อิสยาห์ 입술에 열매를 짓는 나 여호와가 말하노라. 59장 어디 뭐 되건 자 이사야서 พระคัมภีร์อิสยาห์นะครับ 50장 57장 19절 입술에 열매를 짓는 나 여호와가 말하노라. บทที่57ข้อที่10 57 이사야서 57장 19절 ข้อที่19นะครับ 입술에 열매를 짓는 나 여호와 말한다. 없어? 달라? 57장 19절. 너 좀 봐봐. 달라? 다른 28절에 얘기했어요. 여기 ได้บอกว่าสร้างผลแห่งริมฝีปากครับพระเจ้าผู้สร้างผลแห่งริมฝีปากครับได้พูดในข้อที่18นะครับ 예. 하나님은 입술에 열매를 진다는 것입니다. พระเจ้าจะให้ผลตามริมฝีปาก 여러분 ครับ 말한 대로 그대로 행하신다는 것입니다. และจะทำตามที่เราพูดครับ 그럼 이제 어떻게 하겠습니까? งั้นจะต้องพูดยังไงครับ 불신과 불평, 원망 소리 끝내고 ต้องจบคำพูดที่มีแต่คำบ่นความไม่พอใจ 어떤 문제가 오더라도 ไม่ว่าปัญหาจะเข้ามา 입술에 열매 지니까 แต่ก็จะให้ผลตามริมฝีปาก 아니야 좋은 거야 ไม่เป็นสิ่งที่ดี 감사합니다 ขอบคุณครับ 축복이야 เป็นพระพร 좋은 거야 เป็นสิ่งที่ดี 그러면 그대로 열매를 짓습니다 งั้นจะออกผลตามนั้นครับ 아멘 อาเมนไหมครับ 천국 성령을 잘 사용하셔서 ต้องใช้พระวิญญาณให้ดีครับ 여러분을 복되게 창조하시는 것입니다 แล้วจะสร้างเราอย่างเป็นพระพรครับ 제가 토고에서 이걸 배워서 ผมได้เรียนรู้สิ่งนี้จากโตโก 축복을 창조하고 믿음을 창조하고 แล้วก็ได้สร้างพระพรและสร้างความเชื่อ 그래서 모든 사람이 행복해지고 แล้วคนทุกคนก็มีความสุข 모든 사람이 복되게 됐더라고요 และทำให้คนทุกคนเป็นพระพรครับ 또 토고에서 행복한 삶을 살고 있습니다 แล้วผมก็กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ที่โตโกครับ 성령을 잘 사용해가지고 ใช้พระวิญญาณให้ดีครับ 배웠습니까? 어떻게 사용 배웠습니까? ท่านได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใช้ยังไง 이걸 잘 사용하셔가지고 ใช้สิ่งนี้ให้ดีครับ 땅도 사시고 และซื้อที่ดินด้วย 집도 짓고 สร้างบ้านด้วย 차도 사시고 ซื้อรถด้วย 남도 도와주고 และช่วยเหลือคนอื่นด้วย 또 헌금도 하시고 และถวายเงินด้วย 또 쓸데 없으면 และถ้าไม่มีอะไรจะใช้อีกแล้ว 너 그 비즈니스 티켓 끊어가지고 ซื้อตั๋วบิสเนสมานะครับ 보내주세요 และส่งมาให้ผมนะค 또 รับ 올게 한번 올게 แล้วผมจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ 하면 더 크게 해야 되는데 나가기 좀 해서 ต้องพูดให้ดังให้เพดานมันลอยนะครับ 그래 예 감사합니다 ครับขอบคุณครับ 마치겠습니다 จบเท่านี้นะครับ 기도하겠습니다 จะอธิษฐานนะครับ 살아계신 하나님 감사합니다 ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 우리에게 ครับ 주신 성령은 예수밖에 못한다고 했습니다 พระวิญญาณที่ได้ให้กับเราพูดได้แต่คำว่าใช่ 예밖에 못한다고 했습니다 พูดได้แต่คำว่าครับ 그래서 우리는 이제부터 우리가 믿음의 소망의 창소를 해야 되지 เราต้องพูดในเสียงแห่งความเชื่อ 불평과 저주 소리 하면 ถ้าพูดในคำบ่นและความไม่พอ 또 ใจ 그대로 행하십니다 พระองค์จะทรงทำตามนั้น 하나님은 당신의 귀에 들린 대로 행하신다고 말했습니다 พระเจ้าได้บอกว่าพระเจ้าจะทำตาม 오늘 우리가 ที่เราได้ยิน 주님께 뭘 들려주고 있냐 ได้ยินในหูของพระเจ้า และ 그것이 ตอนนี้เรากำลังให้พระเจ้าได้ยินอะไร 인생을 결정하고 우리 운명을 결정합니다 สิ่งนั้นจะตัดสินชีวิต 오늘 ของเราครับ 오랫동안 사단에 속아서 불평 원망의 소리를 주님께 들려줘서 ที่ผ่านมาเราถูกมาหลอก 그것이 เป็นเว 우리 ลา 그 นา 얘기 น 저주가 오늘도 그것이 왜 온지 원인을 몰랐습니다 แล้วก็พูดแต่เสียงที่มีแต่คำบ่นความไม่พอ 이제부터 ใจ และเราไม่รู้ว่า 하나님께 การช่างสั่ง 믿음과 มาเพราะอะไร 소망의 소리를 들려줘서 แต่ขอให้พระวิญญาณนี้ได้ยินในเสียงแห่งพระพ 또 우리 ร 속에 좀 축복의 소망의 믿음의 것이
열매가 나타날수록 축복하여 주시기를 원합니다. แล้วขอให้อวยพรเราให้มีผลแห่ง 3일 동안 ความ 같이 เชื่อได้ 이렇게 ปรากฏออกมาด้วยเถอะครับ 말씀을 나누셔서 감사합니다. และขอบคุณพระเจ้าที่ได้ให้ 오늘 들은 말씀들은 เวลาที่ได้แบ่งปันพระคำเป็นเวลา 전시만 하지 3 วัน 말고 อย่าเก็บพระคำไว้ 마음속에 อย่างเดียว 사용해서 แต่ให้เราใช้ในชีวิตของเรา 100배, 60배, 30배 열매를 맺는 귀한 역사가 이 태국교회에 일어날수록 축복하여 주시기 원합니다. ขอทรงโปรดอวยพรโบสถ์ที่ประเทศไทยครับให้มีผลได้เกิดขึ้น 30-60 เท่า และ100 เท่าเกิดขึ้นในโบสถ์ประเทศไทยครับ 네, 감사드리고 예수님으로 기도했습니다. ขอบคุณมากครับอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 좋습니다. ขอบคุณ